โชคอยู่ที่การแสวงหาวาสนาอยู่ที่การกระทำต่อไปขอเชิญรับฟังรายการธรรมยามบ่ายจากพระครูไพศาลสุตากรวัดทุ่งปากเกร็ดหนองหานสันทรายได้แล้วณบัดนี้ ก็ยกมือ10 นิ้วกราบนอบน้อมบันตาอภิวาทน้อมระลึกถึงอย่างพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้แสวงหาซึ่งประโยชน์อันยิ่งใหญ่ขอนอบน้อมจังพระธรรมคำสอนในศาสนานี้ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสแสดงไว้ดีแล้วขอนอบน้อมระลึกถึงอย่างพระสงฆ์สาวกหมู่ใหญ่ผู้มีทิฏฐิอันหมดจดและงดงามโดยเสียงก้าวของข้าพเจ้า และขอถวายความเคารพนอบน้อมไหวสามายังครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระพระภิกษุสงฆ์สามเณรพระสังฆาธิการสงฆ์สมณศักดิ์บัณฑิตนักปราชญ์ท่านผู้มีความรู้ทุกรูปทุกตนทุกองค์มาด้วยความเคารพและขอเจริญสุขเจริญธรรมมายังพ่อออกไม่ออกศรัทธาโยมพ่อโยมแม่ท่านผู้ฟังอันมีตังพ่อหม่อนแม่หม่อนพ่ออุ้ยแม่อุ้ยโยมพ่อโยมแม่พี่ป้าน้าอาท่านผู้ฟังผู้มีบุญทุกท่านที่ติดตามรับฟังธรรมะยามบ่ายทางสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาและจริยธรรมจังหวัดเชียงใหม่96 เมกะเฮิรตซ์โดยการส่งลิงก์สัญญาณแปลณอาคารสุเทพสุพรหมกรุประชาข้างหอพญามงลายใจกลางเมืองเชียงใหม่แล้วส่งขึ้นยังวัดพระธาตุดอยสุเทพซึ่งมีตังพระเจ้าหน้าที่ผู้ดูแลคอยเกาะลิงก์และส่งสัญญาณท่านอาจารย์พระมหาประสิทธิ์ประสาธิโกผู้ปิดทองหลังพระผู้มีหัวใจแนบแน่นในพระรัตนตรัยที่ได้คอยก็เลี้ยงและส่งสัญญาณขอขอบคุณในความเมตตาธรรมณโอกาสนี้และอนุโมทนากับต่างป่อครูบรรลบนามวงพรมหรือรู้จักกันก็คือด็อกเตอร์บรรลบนามวงพรมผู้อำนวยการผู้มีความเชี่ยวชาญทางด้านพระพุทธศาสนาและในการเผยแผ่ธรรมก็ได้มอบหมายนิมนต์พระสงฆ์องค์เจ้าในแต่ละอำเภอก็ได้ออกรายการเพื่อจุดมุ่งหมายนั้นก็คือ
เพื่อเผยแผ่ธรรมและอยู่เป็นคู่ง่อมกู่เหงากับโยมพ่อโยมแม่พ่ออุ้ยแม่อุ้ยท่านผู้ฟังเพราะว่ากาลเวลาชีวิตของคนเรานั้นเขาอยู่ในแห่งก็ว่าวัยพักวัยหาแสวงหาแห่งความสุขแสวงหาแห่งบุญญาทรัพย์นั้นเกิดขึ้นก็คือสุตตมยปัญญาปัญญาอันเกิดจากการฟังถือว่าเขาได้บุญได้กุศลเช่นเดียวกันก็มาอยู่กับตนตัวอาตมาภาพพระครูไพศาลสุตกรเจ้าอาวาสวัดทุ่งประเก็ตตำบลหนองหานอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่อยู่เป็นประจำทุกวันจันทร์และวันอังคารออกในนามคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่และในนามคณะสงฆ์อำเภอสันทรายโดยมีหลวงพ่อท่านพระครูกุศลธรรมวิจัยอธิบดีสงฆ์ที่ได้มอบหมายให้กับตนตัวอาตมานั้นอยู่ในการอยู่เป็นคู่กับโยมพ่อโยมแม่ท่านผู้ฟังในรายการฟังแห่งคำว่าฟังธรรมะนั้นลูกตุ๊บ่ได้มาสั่งสอนไม่ได้มาติเตียนต่างๆนานาแต่นำเอาแห่งเขาว่าพระสัทธรรมคำสอนของพุทธองค์นั้นมาบอกมากล่าวจะเชื่อหรือไม่เชื่อนั้นก็ขึ้นอยู่ในการพิจารณาด้วยปัญญาของเราเรียกว่าโยโสมนสิการ พิจารณาอย่างแยบคาย และสิ่งใดที่มันบ่ถูกต้องก็เราก็คอยกล่าวบอกเตือนกันถ้าสิ่งใดที่มันถูกต้องและลองเอาไปใช้ที่นำสามารถแก้ปัญหาในชีวิตตนตัวของเรานั้นได้พวกเราทุกคนศรัทธาญาติโยมทั้งหลายการศึกษาในแห่งว่าชีวิตนั้นทางการศึกษาทางด้านทางโลกนั้นมันยังมีแห่งเขาว่าวันจบและมีวันแห่งเขาว่าที่สิ้นสุดแห่งเขาว่าจบการศึกษาจะเป็นระดับปริญญาก็อยู่ในแห่งเขาว่าปริญญาเอกหรือว่าดุษฎีบัณฑิตบางท่านบางคนก็เรียนจบปริญญาโทบางท่านบางคนก็จบปริญญาตรีบางท่านบางคนนั้นก็จบปวสปวชมัธยม6มัธยม3ป6ป4แต่สิ่งเหล่านี้นั้นบ่ได้บ่งบอกความหมายว่าคุณจะเป็นคนดีหรือคนเลวในการศึกษานั้นเพียงแค่บอกว่าเรานั้นมีความรู้ในระดับนั้นระดับนี้นั้นเกิดขึ้นแต่สิ่งที่คนเราเรียนประจบนั้นก็คือการศึกษาแห่งชีวิตเราไม่มีวันที่สิ้นสุดแห่งการจบการศึกษาตราบใดเราบ่สิ้นลมหายใจก็ถือว่าเราไม่มีวันจบถ้าเราจะจบการศึกษาก็คือวันที่เรานั้นหมดลมหายใจนี้เองเพราะอันอย่างเล่าก็เพราะว่าการศึกษาความสิ่งที่มันเข้ามาผ่านประสาททางตาทางหูทางใจของคนเหล่านั้นในแต่ละวันมีทั้งเรื่องดีใจและเสียใจมีสมหวังและไม่สมหวังมีธรรมบางครั้งบางคราวถ้ามีปัญหาบางท่านบางคนไม่ยอมปล่อยให้ไปตามกาลเวลาจิตใจของคนเรานั้นก็จมปักอยู่ในแห่งความทุกข์
แต่ถ้าว่าเราปล่อยไปตามกาลเวลาจิตใจของเรานั้นก็สบายก่อนที่จะเข้าสู่ธรรมะโยมพ่อโยมแม่ท่านผู้ฟังก็ขออนุโมทนาบุญกับแม่วรีเกษมพันธ์เมื่อตะวันนี้ก็ได้โอนจตุปัจจัยร่วมเป็นค่าอินเทอร์เน็ตตลอดจนถึง500บุญญาบารมีและแม่จันเพ็ญคำโพธารัตนอุปาสิกาผู้อุปถัมภ์อุปถาอย่างพุทธศาสนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ร่วมทำบุญ1,000 บาทก็ขออนุโมทนามาณโอกาสนี้โดยถูกทุกออกรายการได้ก็เพราะมีศรัทธาญาติโยมที่คอยอุปถัมภ์อุปถาคอยดูแลในการส่งสัญญาณในการแก้ไขแห่งคำว่าค่าอินเทอร์เน็ตถ้ามามีอินเทอร์เน็ตก็บ่สามารถที่จะไปออกรายการเดินทางไปสู่ที่สถานีวิทยุนั้นได้ก็คือบนดอยวัดพระธาตุดอยสุเทพแต่ในยุคปัจจุบันมันก็มีระบบแห่งการสื่อสารอยู่วัดก็ออกได้ขอถ้ามีแห่งคำว่าอินเทอร์เน็ตก็คือสายแห่งคำว่าสัญญาณที่ส่งไปถึงยังโยมพ่อโยมแม่ท่านผู้ฟังลูกตุนั้นอยู่ที่วัดไม่ได้ไปอยู่ที่วัดพระธาตุดอยสุเทพแต่อยู่ที่วัดทุ่งประเกศนี่แหละแล้วก็ออกรายการถ้าวันใดมามีโยมพ่อโยมแม่คอยอุ้มชูค่าอินเทอร์เน็ตค่าไฟก็คงจะบ่สามารถที่จะออกรายการวิทยุได้เพราะนี้ก็คือเป็นปัจจัยเอื้อเฟื้อซึ่งแห่งเขาว่าเป็นการบำทนุบำรุงพระพุทธศาสนาประการหนึ่งศรัทธาญาติโยมทั้งหลายวันนี้ก่อนที่จะเข้าสู่รายการซึ่งก็มีธรรมะข้อคิดต่างๆนานาให้โยมพ่อโยมแม่ท่านผู้ฟังวันนี้ก็จะธรรมะบันเทิงในเรื่องแห่งคำว่ามีเรื่องเล่าหรือว่าเรื่องนิทานหรือเรื่องนิทานแห่งอิงธรรมะให้โยมพ่อโยมแม่นั้นได้รับฟังกันวันนี้ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายวันนี้ก็จะมาในเรื่องนิทานแห่งคำว่าอิงธรรมะกับศรัทธาญาติโยมโยมพ่อโยมแม่ท่านผู้ฟังมีในหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งเป็นหมู่บ้านที่สิ่งแวดล้อมไปด้วยแห่งว่าธรรมชาติมีทุ่งนามีการทำไร่ไถนานั้นก็เป็นในยุคในอดีตการก็คือมีควายไถนาศรัทธาญาติโยมทั้งหลายแล้วก็มีเศรษฐีที่มีอยู่คนหนึ่งเศรษฐีนี้ก็ชื่อว่าเศรษฐีคำมันง่ายๆเป็นภาษาตามบ้านเฮาแล้วก็มีครอบครัวบังเอิญนั้นเป็นเศรษฐีที่เมียนั้นตายละแต่มีลูกสาวอยู่ลูกสาวนั้นชื่อว่ามะลิเศรษฐีบุคคลนี้ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเป็นบุคคลที่มีที่นาที่ให้อยู่มากมายซึ่งเป็นมรดกตกทอดและส่วนหนึ่งทางพ่อเศรษฐีนั้นเมื่อยำหนุ่มก็มีแห่งคำว่าวิริยะไว้ทำการทำงานแล้วกาลเวลาเป็นสิ่งที่นั้นผ่านไปไวเหมือนโกหกณชุมชนแห่งนั้นก็มีเราอ่อนป่อใจอยู่คนหนึ่งศรัทธาญาติโยมทั้งหลายป่อใจนี้ก็เป็นสิ่งที่ชื่อว่าชายแล้วชายนี้ก็เป็นลูกกำพร้าที่พ่อแม่นั้นตายและ
ซึ่งอยู่เป็นที่อยู่อาศัยอยู่กันในที่ของเศรษฐีนั้นสถานญาติโยมทั้งหลายกับลูกสาวกับชายนี้กับเป็นสิ่งที่คุ้นเคยเป็นละอ่อนที่เคยกันมานั้นเกิดขึ้นเศรษฐีก็ค้างลูกสาวพอสมควรโดยความแห่งที่เศรษฐีนี้เป็นบุคคลที่เอาเปรียบบุคคลอื่นเวลาเปิ่นเกี่ยวเข้าอะไรอย่างตีเข้าอะไรอย่างเสร็จแล้วก็คิดราคาเอาเข้าเป็นโซเปิ่นว่าเนี่ยนาผาเอาไปแหมเต่าหนึ่ง3 ส่วนก็คือเอาไป2 ส่วนเหลือส่วนเดียวให้กับคนดูแลนาสถานญาติโยมทั้งหลายชายนั้นก็เป็นบุคคลที่มีความวิริยะความอุตสาหะอดทนซึ่งคนข้างบ้านนั้นก็มีชื่อว่าอุยตาซึ่งเป็นพญญิงก็ได้จ้างชายนั้นมาดูแลยังนาของตัวเองได้ไถนาใส่ข้าวใส่งานยังเพราะว่าอุยตานั้นก็เป็นคนแก่เริ่มจะ70แล้วพละกำลังนั้นก็คงบ่มีแต่คนในระแวกบ้านนั้นก็เป็นอยู่ที่อาศัยกันบังเอิญวันนั้นน่ะสถานญาติโยมทั้งหลายเศรษฐีผู้ที่มีแห่งคำว่าเจ้าเล่ห์เป็นคนที่มีฉลาดเกมโกงนั้นเกิดขึ้นหันชายนั้นไปตกเบ็ดได้ป่าแล้วก็บอกว่าตกเบ็ดในนาของกูชายนั้นก็ผ่านแล้วว่าเมื่อตกเบ็ดในนาของเศรษฐีนั้นก็เลยยึดเอาป่านั้นไปสถานญาติโยมทั้งหลายนี้ก็คือเจ้าเร่ห์เอาเปรียบกับบุคคลอื่นบังเอิญนั้นก็ช่วงหน้าฤดูฝนนั้นก็เป็นช่วงฤดูที่ใส่นาบังเอิญมะลิก็เป็นสาวก็อยู่ในแรกรุ่น16-17ก็อยู่ในประมาณนี้ก็ได้เดินทางมาบ้านแม่อุยตาเพื่อที่จะมาเอาอย่างสิ่งของจะเป็นดอกไม้ที่อุยตานั้นได้ปลูกอย่างมะลินี้ก็ได้เอาดอกนั้นเพื่อที่จะเอาไปยังบ้านและก็เอาไปทำบุญนี่ก็เป็นสิ่งที่เราจะเห็นได้ว่าวันนั้นเราบางบ่าวกับสายแรกรุ่นก็ได้พบปะกันและก็มีความคุ้นเคยกันมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยมะลินี้ก็มีจิตใจรักในตัวของชายแต่ถึงว่าเป็นโรคสิทธิชายนั้นก็มีความเจียมตัวนั้นเกิดขึ้นว่าเฮานั้นเป็นคนทุกข์สถานญาติโยมทั้งหลายบังเอิญเศรษฐีนั้นผ่านมาผ่านชายอยู่กับลูกสาวแต่เศรษฐีนั้นก็มั่นหมายเพื่อให้ลูกตัวเองนั้นได้คนมั่งมีเงินมีทองเป็นเศรษฐีในฐานะเศรษฐีเท่าเดียวกันได้เอิ้นตะโกนออกไปบอกว่ามาจีบลูกสาวกูกะลูกสาวกูเนี่ยเป็นลูกเศรษฐีเด้อเหม็นสาบคนจนเหม็นสาบคนทุกข์ว่าไปต่างๆนานาแต่มะลินั้นมันมีความรังเกียจในตัวชายเลยก็ได้เข้าไปหาป้อจะไปว่าจะไปอวดจะไปอ้างเปิ้นกะเรที่นี่ป้อบอกว่าป้อนี่อู้ครับไอ้ผู้ใจมันมีสตางค์เว้ยมันมีเงินเหม็นสาบ ก็เลยเป็นที่ปวดห้องว่าดลยามแห่งจิตใจชายนั้นก็มีเป็นบุคคลที่มีความบอกว่าอะไรอย่างแล้วก็ได้เก็บไว้ในใจว่ากูจะต้องมีความขยันขนขวายมากกว่านี้
มองเงินสถานญาติโยมทั้งหลายเศรษฐีนี้ก็ได้หันว่าลูกสาวกับป่อใจายชายคนทุกคนอย่างนี้ได้อู้จากันเศรษฐีกับขางลูกสาวก็ชอบกับป่อใจายกับเศรษฐีนี้อยากจะแยกโดยการที่ว่าให้ชายนั้นออกจากที่บ้านที่จองของตัวเองที่ให้ที่นาของตัวเองที่ฉุกตุบใส่คาในท้ายทุ่งนาของหมู่บ้านสถานญาติโยมทั้งหลายเพะห้องชายมาเพะปัจจัยคนทุกข์มาเมื่อก่อนบัดเดี๋ยวนี้ชอบลูกสาวผู้กายบัดเดี๋ยวนี้เนี่ยถ้าชอบลูกสาวของป่อเศรษฐีเนี่ยป่อเศรษฐีมีข้อแม้ถ้าอยากจะอยู่ในที่สวนที่นาของป่อเศรษฐีเนี่ยไปเอาล้อก็คือเกวียนไปขนเฟืองบ้านบักเป้าซึ่งห่างไกลจากบ้านตัวเองไปเป็น10 กิโลขนเฟืองซึ่งเป็นกองเฟืองที่ใหญ่เอากันต่างมาโอกาสเวลา3 วันสถานญาติโยมทั้งหลายเศรษฐีก็ได้ตั้งข้อแม้ถ้าว่าเอามาหมดมาบ่เสี่ยงมาบ่ได้ภายใน3 วันเจ้านั้นออกจากที่ให้ที่นาของป่อเศรษฐีนี้ไปแล้วทีนี้เศรษฐีก็มีคนกู้ป่นเขาว่ากู้หูชื่อว่าเปียกต่างคนก็ต่างเข้าหัวเลาะย่อกัน เปียกก็เข้าหัวบอกว่าโอ้ใช่มันจะได้ว่าไปขนเฟืองถึง10 กิโลโอ้สถานญาติโยมทั้งหลายมันก็ซึ่งเป็นไปได้ยากที่จะขนเฟืองที่ใหญ่เอากันซึ่งจะต้องใช้เวลาถึง3 วันทีนี้ชายนั้นก็ได้มาปรึกษากับคนเฒ่าคนแก่ที่คุ้นเคยกันก็มีหลวงปีผู้ที่อยู่ใกล้ก็ได้ปรึกษากันว่าเฮามีปัญหาประการเช่นนี้ถ้าเฮาคนบ่ได้บ่หมดเฮาก็จะบ่ได้อยู่ตัวลุงเขาลุงนั้นก็ได้ชวนพักพวกไปโค่นเฟืองนั้นปิกมาพอเวลาก็เลือบไปเนาะได้ขนเฟืองปลากันเอาล้อเอาเกวียนอะไรอย่างไปลากเฟืองมาตึงค่ำตึงคืนลุกเจ้าจากบ้านหุงข้าวเป่าไฟหาอาหารเตรียมเรียบร้อยห่างจากบ้านไปถึง10 กิโลแล้วก็ไปขนเอาเฟืองมาตึงคืนสถานญาติโยมทั้งหลายแล้วก็เอามาภายมากองนั้นจนหมดแล้วเศรษฐีตื่นเช้ามาหันว่าโอ้ชายนั้นก็ได้บอกว่าพ่อเศรษฐีเฟืองที่พ่อเศรษฐีคือขนมานี่ผมขนมาเรียบร้อยแล้วเด้อพ่อเศรษฐีบ่ลืมข้อมั่นสัญญาก่อนเนาะโอ้ขนาดเศรษฐีก็ยังเสียรู้ยังชายเกิดขึ้นนี่แหละสถานญาติโยมทั้งหลายเป็นสิ่งที่จะหาได้เหนือฟ้ายังมีฟ้าเนาะ ต่อมาสถานญาติโยมทั้งหลายทีนี้ชายนั้นก็ไม่ได้ออกจากคุ้มที่ของป่อเศรษฐีก็เลยเป็นสิ่งที่จะได้ว่าก็ได้ทำไร่ไถนาของยายแม่วิตานั้นจนเป็นที่เรียบร้อยแต่เศรษฐียังเจ้าขี้เจ้าแค้นจะกำจัดเจ้านี้ออกจากบ้านจองเพื่อมาให้คบกับลูกสาวของตัวเองสถานญาติโยมทั้งหลาย
ได้ทดลองหลายสิ่งหลายอย่างบังเอิญวันนั้นก็ได้หันว่ามีเมล็ดข้าวโพดก็โดยวางข้อแม้ให้ว่าเจ้าเอาเม็ดข้าวโพดนี้ไปหว่านแล้วก็เก็บคืนมาให้เท่าเดิมหมายถึงในที่นี้หว่านแล้วก็ให้เก็บมาเหมือนดังเดิมศรัทธาญาติโยมทั้งหลายแล้วก็เอาปัญหานั้นมาให้ชายผู้มันมีเงินชายตุ๊กตาก็ว่าได้เนาะก็ได้มีความน้อยเนื้อต่ำใจต่างๆนานาว่าจะทำอย่างไรกันป่อเศรษฐีก็บอกว่าเมล็ดข้าวโพดเนี่ยมีปันหนึ่งหว่านแล้วเก็บมาเหมือนดังเดิมก็โดยการที่ว่าเมล็ดข้าวโพดนี่เมื่อหว่านแล้วนกมันลงซับกินไปต่างๆนานาเกิดขึ้นบังเอิญเนี่ยแกก็เป็นคนผู้มีเมตตาชายนี่นะก็ได้บอกเมื่อข้างป่อเศรษฐีเข้าออกดวงงามเขียวสะพังกับแกก็ได้ดักตะข่ายนกแล้วชายนี้ก็ได้ปล่อยนกเพื่อเป็นอิสระเลยก็ได้บอกว่าโอ้เจ้านกถ้าบุญคุณก็ผู้ไปตามฝากฟ้าไปถ้าว่าเจ้าหูบุญหูบุญขอเอาเมล็ดข้าวโพดมาคืนให้เฮาเสียเพื่อที่เฮาจะไม่ได้ออกจากที่ให้ที่นาโอ้ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายหมายถึงเขาว่าบ่นไปตามท้องฟ้าต่างๆนานาเหตุการณ์สงบไปสักกำหนึ่งก็มีนกฝูงใหญ่นั้นบินมาแล้วก็เอาเมล็ดข้าวโพดที่ตัวเองนั้นบ่านลงไปที่ป่อเศรษฐีบอกให้เก็บมาเมล็ดข้าวโพดนั้นจะมีถึงพันครบทุกอย่างก็เอาไปคืนให้กับป่อเศรษฐีป่อเศรษฐีนั้นก็หันนะว่าโอ้ตามคำมั่นสัญญาไว้ว่าตอนนี้เนี่ยคบค้าสมาคมอู้จ่ากับลูกสาวชื่อว่ามะลินั้นเกิดขึ้นได้ต่อมาสุดท้ายจะจมทั้งหลายเศรษฐีก็ได้คิดเจ้าแผนเจ้าเล่ห์เทดุบายต่างๆนานาก็บอกว่าบัดเดียวนี้ข้ายอมละยอมแต่มีข้อแม้เจ้าไปต้องเสาะหาเงินหาทองมากองเต้าหัวหรือว่ากองเต้าท่วมตัวมาแล้วจะยกลูกสาวปอใจคนนี้ก็เป็นกำเกิดตอนนี้จะเอาเงินเอาทองที่ไหนก็เนี่ยให้เนี่ยนาก็ได้พอมีพอกินพอใจพอใจก็ได้หันบังเอิญวันนั้นเป็นเดือนเพ็ญพระจันทร์เต็มดวงบังเอิญเลือบไปหันกองเฟืองศรัทธาญาติโยมทั้งหลายก็ได้มีคิดอุบายเกิดขึ้นก็เลยตื่นเช้ามานั้นก็ได้ไปรับจ้างรับจ่องจนมีเงินมีทองพอให้พอดีแล้วก็เอากองเฟืองนั้นไปกองที่อย่างหน้าบ้านเศรษฐีกองทีละน้อยละน้อยละน้อยเกิดขึ้นตกมาอยู่วันหนึ่งนั้นก็มีขบวนขันหมากมาสู่ขอลูกสาวขอลูกเศรษฐีเศรษฐีก็ตกอกตกใจโอ้มีสตางค์แล้วกะไอ้คนตุกบอกว่าเอาสตางค์ส่งเต้าท่วมตัวมีไหนโอ้ชายนั้นก็เป็นคนที่มีไหวพริบฉลาดต่างๆก็ได้เอาสตางค์นั้นวางไว้บนเฟืองที่ก่อไว้นี่เนาะป่อเศรษฐีเงินเต้าตัวท่วมหูแม่ก็ป่อเศรษฐีโอ้กันนะกับป่อเศรษฐีก็
เกาะหัวต้องปิ้นเอาละอย่างได้ข้าก็ยอมละเจ้าบ้านเจ้าจองว่าเป็นสักขีพยานนะอู้กำใดก็เป็นคนนั้นนะอู้กำใดก็เป็นกำนั้นจะไปดูถูกดูแควนคนทุกข์คนยากพ่อเศรษฐีเมื่อตะกอนพ่อเศรษฐีก็ทุกข์ยากมาก่อนไว้ใจกาโอ้เศรษฐีก็ได้ข้านั่นก็เป็นคนทุกข์มาก่อนในเรื่องนี้สถาญาติโยมทั้งหลายเป็นสิ่งที่เราจะหันได้ว่าคนเราบางครั้งบางคราวได้ดิบได้ดีจะไปลืมกรรมพืชของตัวเองประการที่สองคนเราบ่ชอบที่สุดนั้นก็คือการบังคับสิ่งที่บุคคลเรานั้นอย่าดูหมิ่นบุคคลที่ต้อยต่ำกว่าว่าเขามามีเงินทองว่าเขานั้นเป็นคนโง่คนบ่มีสตางค์คนทุกข์คนยากบ่ได้ถือว่าเป็นคนโง่ในเรื่องนี้อย่าดูถูกดูแคลนซึ่งกันและกันนี้เองต่อมาสถาญาติโยมทั้งหลายก็มาสู่ในแห่งคำว่าธรรมะวันนี้ลูกตุนั้นถ้าได้อ่านหนังสือของหลวงปู่พุทธทาสสถาญาติโยมทั้งหลายหลวงปู่พุทธทาสนี้ก็ถือว่าเป็นนักปราชญ์แห่งสยามผู้หนึ่งที่มีคุณูปการต่อพระพุทธศาสนานั้นเกิดขึ้นเฮาอู้ไปแล้วก็คือเป็นบุคคลที่ได้ค้นคิดสิ่งหลายคำหลายอย่างศึกษาในเรื่องแห่งคำว่าธรรมะหลวงปู่นั้นได้อู้เกี่ยวกับในเรื่องแห่งคำว่าชีวิตคืออะไรหยังคำนี้เนี่ยเปิ้นบอกว่าชีวิตนี้คืออะไรถ้าว่าคนธรรมดาสามัญทั่วไปเฮาก็หันได้ว่าถ้าเป็นลูกหลานของเฮาถามลูกหลานเขาก็จะบอกว่าชีวิตนี้ก็คือมันยังไม่ตายหมายถึงเขาว่ามันยังมีชีวิตอยู่มันยังไม่ตายมีลมหายใจอันนี้เป็นคำตอบของแบบเด็กๆแต่ถ้าว่าภาษาธรรมะนั้นก็คือเป็นสิ่งที่เราจานะว่าหลวงปู่พุทธทาสนั้นก็บอกว่าชีวิตหมายถึงเขาว่าสิ่งที่ยังอยู่ด้วยความไม่ตายแล้วมันอยู่อย่างใดมันอยู่เพื่อประโยชน์อะไรหยังมันมีความหมายอย่างใดพ้องนี่มันเป็นภาษาธรรมเป็นสิ่งที่หลวงปู่พุทธทาสบางก็เหมือนเขาว่าหลวงปู่ได้นั่งแล้วก็คิดไปในแห่งเขาว่าเป็นปริศนาเป็นธรรมเกิดขึ้นเพราะว่าคนเฮานั้นมันก็มีสิ่งที่จะพูดขึ้นมาในความคิดของคนเฮานั้นบางครั้งบางคราวมันก็มีการตั้งคำถามหลวงปู่พุทธทาสนี้ก็มีเช่นเดียวกันก็เรียกว่าชีวิตนี้มันคืออะไรอย่างกันแน่ถ้าเป็นเฮาจะตอบก่อนว่าในชีวิตนี้แล้วชีวิตนี้เฮาเกิดมาเพื่ออะไรหยังและเฮาจะอยู่เป็นไปอย่างใดในหลวงปู่พุทธทาสก็บอกว่าชีวิตนี้เนี่ยถ้าเฮาอยากจะตอบเปิ้นก็บอกว่าชีวิตนี้มันเป็นความบ้าของธรรมชาติความบ้าของธรรมชาติเนี่ยหมายถึงอย่างใดสถาญาติโยมทั้งหลายมันมีความลึกซึ้งหลวงปู่ก็ได้บอกว่าธรรมชาตินี้เนี่ยมันมีแต่ธาตุแห่งความปรุงแต่งธาตุแห่งรูปธาตุแห่งนามธ
เฮาก็อู้รวมกันก็คือว่าขันธ์ห้านั่นแหละในที่นี้ก็เป็นสิ่งที่เฮาจะเห็นได้ว่า เมื่อชีวิตของคนเฮานี้มีอยู่ปรุงแต่งหั่นปรุงแต่งนี่ปรุงแต่งรูปปรุงแต่งนามอยากจะเป็นนั่นอยากจะเป็นนี่ไปต่างๆนานากันเดก็รู้สึกแห่งคำว่าความหลงไหลในเรื่องรสอาหารอร่อยอยู่ต่างๆนานาเป็นความรู้สึกในแห่งความเป็นไปซึ่งเป็นธรรมดาตามธรรมชาติที่คนเฮาว่าสัญชาตญาณสัญชาตญาณนี้มีทั้งเพื่อนร่วมโลกเดียวกันจะเป็นสัตว์เดรัจฉานมนุษย์สัตว์ผู้อันประเสริฐก็ตามสัญชาตญาณมีหลายสิ่งหลายอย่างสัญชาตญาณเอาตัวรอดสัญชาตญาณเพื่อที่หาอาหารเดิมแรกเดิมทีชีวิตของคนเฮานั้นมันก็บ่ต่างกับสัตว์เดรัจฉานสถานญาติโยมทั้งหลายคนเฮาจะแสวงอาหารเมื่อเฮามีความหิวแต่บังเอิญมนุษย์คนเฮานั้นเป็นสัตว์ผู้มีความคิดเริ่มมีแห่งคำว่าปัญญามีความคิดที่จะเก็บของสิ่งของต่างๆนานาเพื่อที่เอาไว้คาบหน้าตุนเสบียงอย่างนี้เป็นต้นแต่สัตว์นั้นหิวเมื่อใดซ่อหากินเมื่ออั้นแล้วก็เป็นสิ่งที่เราจะเห็นว่าชีวิตคนเรานี้เนี่ยมันเป็นบ้าไปตามแห่งเขาว่าธาตุปรุงแต่งไปตามธรรมชาติเป็นธาตุรูปก็ตามธาตุน้ำก็ตามธาตุจิตก็ตามวิญญาณก็ตามนี่ก็เป็นสิ่งที่เราจะเห็นว่าคนเราทุกวันนี้เนี่ยเราตกเป็นทาสทางรูปก็ตามทางเสียงก็ตามทางกลิ่นก็ตามทางรสก็ตามทางสัมผัสก็ตามแล้วก็เกิดแห่งคำว่าเราต้องหาสิ่งของต่างๆนานาเพื่อมาบำรุงบำเรอร่างกายสังขารของคนเราเนี่ยถ้าเราหาด้วยหาก็ว่าตามถูกครองของเถาเนาะแล้วมันบ้าจนสิ้นสุดแห่งการปรุงแต่งบ้าๆบอๆกันเสียทีแล้วก็จะสงบเย็นเป็นนิพพานอันนี้ก็หมายถึงคำว่าถ้าเรารู้ว่าสิ่งที่ปรุงแต่งเนี่ยสถานญาติโยมทั้งหลายจะเห็นได้ว่าความปรุงแต่งมันเกิดมาจากตัวจิตตัวใจของบุคคลเราหันรูปก็ตามหันได้ยินเสียงก็ตามได้ดมกลิ่นก็ตามได้สัมผัสได้ลิ้มรสก็ตามเรามาดูสังเกตเป็นสิ่งที่เราจะเห็นได้ว่าถ้าเราปล่อยจิตปล่อยใจไปตามกระแสความว่าบ้าบอนี่ก็หมายถึงตัวกิเลสที่อันเป็นก่อให้เกิดแห่งคำว่าความที่มันบังคับจิตใจหรือว่าตกเป็นทาสของมันก็เราก็ไม่สามารถที่จะออกวัฏฏะสงสารนี้ได้เพราะว่าสิ่งที่คนเรานั้นมีอยู่ก็คือการปรุงแต่งเราจะเห็นได้ว่าวิถีชีวิตของคนเรานั้นโยมพ่อโยมแม่ท่านผู้ฟังเมื่อเราเป็นอ่อนเราก็มีชีวิตอยู่เพื่อกินเพื่อเล่นถ้าเรากินอาหารอร่อยเราเป็นอ่อนเรากินแล้วก็เล่นมันก็ไม่ได้ทำอะไรอย่างพอเวลาใหญ่มาเช่นจะได้11 ปี11 ขวบเช่นจะได้รู้ว่าเริ่มที่จะช่วยเหลือพ่อแม่ต่างๆนานาแต่บางคนด้วยธรรมชาติแห่งความบีบคั้นเพื่อความทุกข์ความยากอยู่กับปู่ย่าตายายก็ช่วยตั้งแต่7 ขวบ5 ขวบก็มีและพอมาเวลาชีวิตของคนเรานั้นเป็นวัยรุ่นหนุ่มสาว
มันก็จะมีเรื่องแห่งคำว่ากามารมณ์รักใคร่ๆเกิดขึ้นแล้วเป็นสิ่งที่บุคคลเฮานั้นจะหันได้ว่ามันก็เป็นสิ่งที่มีความแตกต่างกันหลายสิ่งหลายอย่างอย่างน้อยเฮาก็คิดว่ามันถูกทีนี้เนี่ยเฮาลองสมมุติปัญหาขึ้นมาว่าชีวิตนั้นถ้าเฮาหยุดบ้านก็จะทำให้เฮานั้นเกิดแห่งความสงบกูวันนี้เฮาบ้าไปตามธรรมชาติก็คือลดอาหารแล้วเฮาจะใช้วิธีไหนในการเดินชีวิตเหมือนเฮาบ้าก็คือดำเนินชีวิตมักมีองค์แปดอริยมรรคมักมีองค์แปดแต่หมายถึงเขาว่าเฮ้อเฮามีศีลนั่นแหละศรัทธาญาติโยมทั้งหลายสรุปก็คือศีลสมาธิปัญญาแล้วเป็นสิ่งที่บุคคลเฮานั้นแถมเรื่องหนึ่งจะบ่อู้ตัวบทก่อนเนาะเวลามันเหลือน้อย หลวงปู่ก็ได้อู้แหมคำว่าภาษาคำว่าตัวเองเนี่ยสนายญาติโยมทั้งหลายเฮาเข้าใจดีหรือไม่เฮาเข้าใจตัวของเฮาหมายถึงเขาว่าเข้าใจจิตตัวของเฮามากน้อยขนาดไหนคนเฮานั้นส่วนมากเฮาจะไปเข้าใจจิตบุคคลอื่นผ่านจิตบุคคลอื่นแต่บ่เคยที่จะรู้จักจิตใจของตัวเองที่เฮาจะหันได้ว่าตัวเองรู้จักตัวเองนั้นได้ยากหมายถึงว่าการที่เฮาจะชนะจิตใจของเฮานั้นตัวเองนั้นถือว่าได้ยากแต่ก็สามารถที่จะมีชนะได้ชนะได้เป็นบางครั้งบางคราวบางสิ่งบางอย่างเฮาชนะได้แต่เป็นสิ่งที่บุคคลเฮานั้นจะหันได้ว่าคนเฮาส่วนใหญ่นั้นจะมาหันจิตใจของตัวเองตราบใดถ้าเฮานั่งสมาธิก่อนถึงเฮาจะรู้จิตใจตัวของเฮาเองเฮาเริ่มตาขึ้นมาตั้งแต่เจ้าเฮาหันแต่สิ่งวัตถุภายนอกต่างๆนานาแต่สิ่งที่เป็นจิตเป็นอมธรรมนั้นเฮาจะหันมันได้ก็ต่อเมื่อเฮารับตาลงนั่งสมาธิถึงเป็นสิ่งที่เฮาบางครั้งบางคราวเฮาก็รู้จักจะจิตใจของบุคตัวของเฮาเองนั้นยากก็เพราะว่าอย่างล่ะเพราะว่าเฮานั้นไปพอแต่คนอื่นจ้องจับผิดแต่คนอื่นบ่เคยจ้องจับผิดตัวของเฮาเองก็เลยเป็นตัวแห่งเขาว่าตัวกูของกูอย่างนี้เป็นต้นแต่ที่จริงแล้วเฮาบ่รู้จักตัวของเฮาเองแต่ที่จริงตัวของเฮาเองก็บ่มีสลายญาติโยมทั้งหลายเอาละถ้าอู้ไปก็จะยาวไปเนาะเดี๋ยวอู้กับปนันสักเล็กน้อย วันนี้ผู้ติดตามรับฟังโยมพ่อโยมแม่มีหลายท่านเด้อตาติดตามทางรับชมรับฟังทาง Facebook แม่จันเพ็ญคำโพธาเนาะแม่นวลหินเขียวแม่ครูธนยาผู้ใจ Facebook ว่าเมื่อมีทุกข์จะรวมธรรมะโยมแม่นิเวศยมศักดิ์ป่อนนันกำพลดวงดีเนาะแล้วก็แม่ผู้ติดตามแม่หอมป่าซางเอาละพ่อหนานโยมพ่อโยมแม่ท่านใดที่จะมีจิตใจเจตนาจะเพราะว่าลูกตุนั้นอยู่อำเภอฮอดแม่ก็บ่ค่อยสบายขึ้นล่องใครจะเป็นปัจจัยช่วยกาดน้ำมูกน้ำมันก็ช่วยได้เด้อครับขอกราบแก่ใจไว้สาเมตตาบารมีธรรมท่านพระคุณเจ้าทุกคนเคารพอย่างสูงยิ่งครับท่านเจ้าครับ เจ้าเจริญพรเด้อพ่อหนาน ครับ เอาวันนี้พูดเรื่องว่าตัวกูของกูเนาะ
ใบสามครับ เก็บบ่ตันดังบ่จบจ้ะนะ มันเป็นสมมติสัจจะเท่านั้นเองครับท่านเจ้า เจ้า เพราะว่าร่างกายของสังขารของเราเป็นการปรุงแต่งในธาตุสี่ขันธ์ห้าและเรายึดมั่นถือมั่นนั่นเองว่าเป็นตัวเป็นตนของเราแต่จริงๆแล้วมันปัจจัยมันเป็นธรรมชาติมันเป็นของมันเช่นนั้นเองมัน โอ้ เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วมันก็ดับไปคนเดียวมันนะท่านเจ้า โอ้ถึงว่าหลวงปู่พุทธทาสนี่เพิ่นก็ได้นักได้คิดแบบนักปราชญ์เกิดขึ้นว่าชีวิตนี้เนี่ยคนเราเนี่ยมันเป็นบ้าธรรมชาติบ้าในการเรื่องแห่งคำว่าแสวงหาอาหารการกินบ้ายศบ้าศักดิ์บ้าตำแหน่งบ้าอะไรอย่างต่างๆนานาพอไปได้อยู่ได้กินบ้าในเรื่องของความปรุงแต่งเนาะ ครับมันมีการหาราคาเข้ามาเหนี่ยวรั้งครับท่านพระพุทธเจ้าเพราะเราบอกเข้าถึงสัจธรรมเขาไม่ได้เขาเป็นพูดจริงคือว่าเขาไม่ได้ศึกษาในธรรมะคำสอนอย่างถ่องแท้เขาก็เลยคิดมั่นถือมั่นเขามองอยู่เผินแล้วเขาเป็นพูดแต่เขาไม่ได้เข้าถึงอย่างแท้จริงครับเขาเลยเกิดความยึดติดในเรื่องของ การยึดมั่นถือมั่นและสิ่งที่เป็นอารมณ์พึงปรารถนาของเราครับท่านเจ้าครับ แม่น เรื่องมันต้องมีการเสาะแสวงหาและก็คนที่มาเข้าถึงก็ว่าถ้าบุคคลที่มีทุกสิ่งทุกอย่างนะก็เป็นบุคคลที่เลิศบุคคลที่ควรเคารพเนี่ยครับคนเราก็เลยต้องแสวงหาในโลกธรรมฝ่ายที่เป็นอารมณ์นะครับท่านเจ้า เจ้าคนเฮา ไม่สาเจ้าครับ เจ้าคนเฮาจะแสวงหาในสิ่งที่เฮาบ่มีเนาะ มันเสาะแสวงเพื่อมาปนเปื้อนในสิ่งที่เราต้องการแต่สิ่งนั้นมันไม่ได้อยู่กับเราเอาปัญญาธรรมชาติ สิ่งที่คนเฮาแสวงหามากที่สุดก็คือปุญญสมบัติ แล้วสิ่งที่คนเฮาปรารถนามากที่สุดก็คือปัญญารู้แจ้งแทงตลอดถึงแห่งเขาว่ามรรคผลนิพพานเนาะพะนั้น ถ้าเป็นเช่นนั้นครับท่านพระคุณเจ้าเพราะปัญญาในทางโลกนี้เป็นปัญญาที่ดำรงชีวิตในการสว่างจิตเลี้ยงชีพแต่ปัญญาทางธรรมนั้นเหมือนเราติดอยู่ในโลกสงสารนะครับเราหลุดพ้นเราก็จะมีความสุขเอาแท้ที่จริงแล้วถ้ามันเข้าถึงสัจธรรมที่แท้จริงมันก็เกิดความสุขที่หลุดพ้นได้ครับท่านเจ้าครับ เจ้า อันนี้ก็ขึ้นอยู่ ปัญญาอันเกิดจากการหลุดพ้นเนี่ยมันเป็นปัญญาอันประเสริฐแต่ปัญญาที่มันเป็นฝ่ายโลกิยะมันมันบ่มันบ่ได้ประเสริฐครับแต่ไม่ใช่ว่ามันบ่ดีมันดีแต่เป็นปัญญาที่มันได้ประเสริฐปัญญาที่ทำให้เราจะหลงติดมันนะครับ เจ้าเอาก็พอกันเนาะจ้างตัวใหญ่ขนาดยังกว่าคนเนาะเสือยัง ที่พระเจ้าที่ประเสริฐมนุษย์ถือว่าเป็นสัตว์ประเสริฐกว่าสัตว์อื่นแต่กับประเสริฐได้ด้วยการฝึกฝนนะฮะพระพุทธเจ้าการฝึกฝนนี่หรือว่าการทรมานก็คือการหาความรู้ที่แท้จริงที่มันเกิดปัญญาด้วยการฟังการคิดและการพัฒนาตัวตนนะครับพระเจ้า คนเฮานี่มันได้อย่างเสียอย่างตลอดจนถึง ถ้าเฮาอู้ภาพรวมสัตว์ร่วมโลกเดียวกันเนี่ยสัตว์เดรัจฉานได้อย่างก็คือเกิดมา แล้วก็แสวงหากินนั้นได้ทันทีทันใด แต่ชีวิตมนุษย์คนเฮานี่ต้องอาศัยพ่อแม่ก่อนเป็นปฐมฤกษ์เนาะ เบื้องต้นมันก็เป็นเช่นนั้นครับพระพุทธเจ้าเพราะมันสามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองอย่างได้ก็ต้องอาศัยผู้ที่มีอุปการะคุณเป็นบิดามารดาหรือผู้ที่เลี้ยงดูนะครับ เพราะว่าเมื่อชีวิตเบื้องต้นของเรานะมันปัญญามันยังแบบ
นะประเสริฐเพราะว่าที่ว่าประเสริฐนั้นเพราะมันจะได้เรียนรู้เป็นครั้งหน้าจะใช้ปัญญานั้นพัฒนาตัวได้ดีกว่าทรัพย์นะครับแต่ทรัพย์นั้นมันเกิดมามันก็คือเป็นทรัพย์มันสามารถบรรลุธรรมได้ถึงนั้นจะเกิดมาแล้วคนมีฐานะเอามันไปเลี้ยงแต่มันก็คือเป็นทรัพย์อยู่ดีครับท่านเจ้าครับ เจ้าเอาแล้วปุ่นนะครับ ขอกราบแทบใจไปสามเมตตาธรรมท่านเจ้านะครับได้คือนำธรรมคำสอนเพื่อที่จะได้นำมาเป็นข้อคิดและข้อพึงปฏิบัติในชีวิตประจำวันด้วยความเคารพอย่างสูงเองครับท่านญาติธรรมทุกท่านเขาได้ศึกษาธรรมะด้วยกันอย่างน้อยที่สุดเขาก็ได้รู้เพื่อที่จะนำมาปฏิบัติสมควรแก่อัตภาพของเราครับขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับขอสวัสดีครับ เจ้าอนุโมทนาเด้ออ้าวโยมพ่อโยมแม่ที่อยู่ทางบ้านจะสนทนากับลูกตุ๊กะโทรเข้ามาได้เด้อ063-163-9950พอยังมีเวลา4 นาที 3 นาที ยังมีค่าชีวิตของคนเฮานั้นเมื่อมีลมหายใจก็ถือว่าเฮานั้นมีโอกาสรีบขวนขวายกระทำในสิ่งที่ดีๆก็ให้เกิดคุณค่าแม่ว่าเลยเดินเด้อไหนอะเดี๋ยวนะแม่โทรมาใหม่แม่ว่าเลยแม่อาลีจ้า ฟังอยู่กำลังกำลังใจให้กับพระอาจารย์ จ้าบรักษาแม่อาลี ขอให้คุณพ่อและคุณแม่หายไวนะคะอาจารย์ จ้า พรุ่งนี้เดี๋ยวโยมจะโอนค่ารถให้พระอาจารย์200นะ จ้าบรักษา รู้ค่ะ จ้าแม่อายุ81ละโยมพ่อโยมแม่ลูกเต้าเข้าปั้นตนตัวของอาตมาภาพและน้องลาก็เป็นทุเจ้าเนาะส่วนพี่อ้ายไตหัวที่อยู่ตัวเพิ่นก็เหลือคนเดียวลูกไม่ยิงของเพิ่นก็ตายหมด ก็คือปีของอาตมาภาพปีเก้าปีรองก็ตายหมดก็เป็นสิ่งที่ปัจจุบันก็คือเอาปีเอาน้องคนต่ำแวดใกล้บ้านคอยดูแลเยี่ยมเยียนกันเนาะเอาละโยมพ่อโยมแม่ท่านผู้ฟังค้างเวลาแหมน้อยนิดใครจะโทรมาก็เชิญมาได้เด้อ0631639950วันที่22เด้อแม่จันเพ็ญได้บอกว่าในการประชุมเพลิงท่านอาจารย์วิษณุเปิ้นจะประชุมเพลิงที่วัดดอยสปันอยู่แม่วางเด้อเปิ้นจะวันที่17ก็จะเปิ้นจะเคลื่อนสรีระของเปิ้นเนาะเจริญพรฮัลโหลจ้าบุญรักษาโยมจ้าบุญรักษาแม่วลีด้วยเด้อแม่อาลีแม่วลีท่านละ200บุญญาบารมีถ้าหายไปจากรายการวิทยุก็เข้าใจว่าลูกตุ๊นั้นคงจะลองไปบ้านเนาะ0631639950 104.5นี่ก็บ่ได้ออก2ทิศอะไร วันนั้นจะออกบังเอิญเพิ่นมีการแข่งกองยะก็บ่ได้ออกกำแฮมวันว่าจะออกก็บ่ได้เตรียมความพร้อมเหมือนอย่างสักอย่างก็เลยบอกลาขอลาเพิ่นเนาะ
แม่ทองบ้านแจมเจ้าจะอนุโมทนาแล้วแม่ทองเด้อจ้าเจ้าเอาละโยมพ่อโยมแม่เลยเวลามาแล้ว ขอให้โยมพ่อโยมแม่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีบุญเยอะทรัพย์ขอพุทธคุ้มครองธรรมะคุ้มครองสังฆคุ้มครองอายุวันโนสุขังพระลัง
แล้วยิงปืนสวนกลับไปที่ทหารไทยแต่ปรากฏว่ากระสุนเนี่ยมันติดอยู่ในรังเพลิงครับ แล้วมาติดอยู่ตอนนี้ช่วงเวลาสำคัญกำลังถูกยิงถล่มโจมตีอยู่ อุปกรณ์สำคัญความพร้อมของคนก็สำคัญเหมือนกันครับ อีกคลิปหนึ่งลงเอาไว้บอกว่าสู้จนถึงชีวิตสุดท้ายทหารอยู่บริเวณบังเกอร์ แล้วก็ยิงต่อสู้นะครับ เป็นอาวุธใหญ่ๆ เมื่อวานนี้ตอน5 โมงเย็นมีรายงานบอกว่าที่อุดรมีชัยมีการขนอาวุธเข้ามาเพิ่มนะครับปืนใหญ่ขนาด 155 มิลลิเมตรแล้วถามว่าขนไปที่ไหนเห็นไหมข้างหลังอะวัดขนเข้าวัดนะคุณผู้ชม คือก่อนหน้านี้เขาบอกว่า BM21 น่าจะขนไปหมดแล้ว แต่ว่าอันนี้น่าจะเสริมกำลังหนัก มันก็จะแถวๆแนวอำเภอกับเชิงจังหวัดสุรินทร์ ก็จะเดี๋ยวจะกลายเป็นมีดราม่าอีกว่าปะทะกันหาว่า โจมตีวั เรา ด ไปถล่มศาสนสถาน แล้วดูนะฮะ ไอ้ปืนใหญ่ขนาด 155 มิลมันเป็นขนาดที่ใหญ่ที่สุดนะฮะ แล้วถ้าเสริมกำลังกันเข้ามาขนาดนี้ แปลว่าศึกครั้งนี้น่าจะยืดเยื้อใช่ไหมเขมรยังตั้งใจและมีเจตนาที่จะเป็นปรปักษ์และลุกล้ำเพื่อขโมยแผ่นดินไทยใช่หรือไม่ แล้วทหารไทยปกป้องเต็มที่สู้ถวายชีวิตจนล่าสุดนะครับขอแสดงความเสียใจด้วย เมื่อวานตอนประมาณทุ่มเศษๆมีข่าวเศร้าเกิดขึ้น ตรงบริเวณฐานปฏิบัติการต้นไทรที่พนมดงรักจังหวัดสุรินทร์จ่าสิบเอกกฤษดาหานสุขโภเป็นผู้บังคับหมู่ปืนคอ 60 ถูกอาวุธยิงสนับสนุนจากฝ่ายตรงข้ามนำร่างของท่านเข้าโรงพยาบาลพนมดงรัก แต่ท่านเสียชีวิตนะฮะคุณผู้ชม แต่เราก็ได้รับการยืนยันจากทางกองทัพบกซึ่งแสดงเจตนามาตลอด ว่ากองทัพจะไม่ทิ้งครอบครัวของทหารกล้า ไม่ละเลยทุกคนที่อยู่แนวหลัง วันนี้เนี่ยกองทัพบกได้มีการบรรจุครอบครัวของญาติทหารกล้าเพื่อเข้ารับราชการทดแทนนะครับ เป็นเกียรติยศของทหารกล้าว่าจะอยู่กับครอบครัวตลอดไป กองทัพภาคที่ 2 บรรจุนางสาวพิชยาภาสิงห์อ้นเป็นน้องสาวสิบเอกจิรายุสิงห์อ้นซึ่งพลีชีพที่ปราสาทตากควาย สังกัดมณฑลทหารบกที่ 27 แล้วก็บรรจุนางโสภาโคตรสาขาเป็นคุณแม่ของพลทหารยานพัฒน์โคตรสาขาพลีชีพที่การทรลักษณ์ศรีสะเกษเข้าสังกัดกองส่งกำลังบำรุงมณฑลทหารบกที่ 21 บรรจุนางสาวรจรินทร์สิงห์สอนภรรยาของจ่าสิบเอกทวชชัยบุษภาพลีชีพที่เขาสตโสมศรีสะเกษเข้าสังกัดมณฑลทหารบกที่ 21 บรรจุนางสาวหอมจันทร์กระจ่างทอง เป็นพี่สาวของพลทหารธีรยุทธกระจ่างทองพลีชีพที่กันทรลักษณ์เข้าสังกัดมณฑลทหารบกที่ 26 บรรจุนางสาวสุวิมลบุญเลิศเป็นน้องสาวสิบเอกนพพลบุญเลิศพลีชีพที่ปราสาทตาควาย เข้าสังกัดมณฑลทหารบกที่ 22 ขออนุญาตอ่านชื่อทุกคนเพื่อสดุดีและรำลึกถึงทหารกล้าที่เขาสละชีพเพื่อปกป้องผืนแผ่นดินนี้ ปกป้องแผ่นดินให้เรายืน ให้เรากิน ให้เรานอนอย่างมีความสุขจวบจนทุกวันนี้นะฮะ ค่ะ ส่วนทหารที่ได้รับบาดเจ็บเมื่อวานนี้มีการเคลื่อนย้ายนะคะ จากโรงพยาบาลที่บุรีรัมย์ย้ายมายังโรงพยาบาลในกรุงเทพมหานครโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าค่ะเพื่อให้ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทีนะคะ มีนายทหารที่ได้รับบาดเจ็บ4 นาย2 นายเนี่ยคืออาการโคม่าไม่รู้สึกตัวนะคะส่วนอีก2 นายเนี่ยรู้สึกตัวดี ทั้ง 4 นายถูกลำเลียงผ่านเครื่องบิน C295 ค่ะของทางกองทัพบกในการลำเลียงผู้ป่วย มาส่งที่โรงพยาบาลพระมงกุฎที่กรุงเทพนะคะ4 นายคือ10เอกจัตราวุฒิมาประสบถูกสะเก็ดระเบิด BM21 โดนเข้าที่ข้อมือซ้ายต้องตัดข้อมือทิ้งค่ะพลทหารวันชัยรำไพพนา มีแผลที่ศีรษะอาการหนักพลทหารจักรพัฒน์อันตโกอาการหนักค่ะร้อยเอก
ปูนท้องท่วมมีอาการแน่นหน้าอก ทีนี้มีช่วงหนึ่งนะคะที่ผู้ป่วยเนี่ยได้รับการส่งต่อมาถึงโรงพยาบาลในกรุงเทพสิบเอกจักราวุธเนี่ยเห็นภรรยามายืนรอต้อนรับนักข่าวเองก็ทำข่าวอยู่ตรงนั้นนะคะท่านบาดเจ็บที่ข้อมือก็ตอบสั้นๆว่าตอนนี้สู้อาการดีมากแล้วขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วง คือเหตุการณ์ฉุกเฉินที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ โอ้โหก็ต้องซักซ้อมแผนมาช่วยเหลือไว้ทั้งหมดเลย สายนักข้าราชการเขา แบบนี้ไม่ต้องไปมีปัญหากับใครนะ ใช่ ก็ดีใจนะครับก็ การประกาศจัดกิจกรรมจัดคอนเสิร์ตให้วนมาร่วมสังสรรค์แล้วก็ดีใจกันแต่ว่าเดี๋ยวมันจะไปรบกวนการทำงานของเจ้าหน้าที่แล้วก็เดี๋ยวมันจะมีประเด็นเรื่องการเมืองด้วย ก็เลยส่งน้ำดื่มค่ะหลายๆแพ็คเลยเอาไปมอบให้กับทหารแนวหน้า ก็ไปส่งในจุดที่พอจะเข้าไปได้นะคะแล้วก็ส่งต่อกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่แนวหน้าที่อยู่ตรงนั้นด้วย ถือว่าเป็นน้ำใจมันไม่ใช่น้ำดื่มอย่างเดียวมันเป็นน้ำใจแทนคำขอบคุณที่ทหารสามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างเต็มที่ทวงคืนกลับมาได้ แล้วการสรุปสถานการณ์ของศูนย์ปฏิบัติการที่ส่วนกลางนะครับนำโดยพลเรือตรีสุรสันต์คงสิริโฆษกกระทรวงกลาโหมก็ออกมาประกาศชัดเจนครับ ตอน 4 โมงเย็นนะฮะบอกว่ายืนยันทหารไทยสามารถยึดปราสาทตาควายได้ 100%บริเวณรอบข้างปราสาทยังมีการปะทะอยู่เพราะเขมรไม่ยอมเขมรพยายามจะเข้ามาขโมยปราสาทตาควายจากไทยต่อเนื่องและยังไม่หยุดการปะทะลองฟังพลเรือตรีสุรสันต์นะครับที่ยืนยันว่าครั้งนี้เนี่ยฝั่งกำลังของกัมพูชาก็สูญเสียไปมาก และทหารไทยยังคงป้องกันปราสาทตาควายอย่างเต็มที่ปฏิบัติการต่อไปคือเนิน 350 ปัจจุบันนี้ทางกองกำลังของไทยนะครับสามารถยึดตัวปราสาทตาควายได้แล้ว 100% เต็มครับก็ยังมีการปะทะกันอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ทางฝ่ายไทยเราเองก็มีความพยายามในเรื่องของการยึดครองพื้นที่ในรอบบริเวณนั้นด้วยเช่นเดียวกันครับแต่ตัวปราสาทนี้ยืนยันนะครับว่าสามารถยึดได้แล้ว 100%แน่นอนกัมพูชาต้องออกมาปฏิเสธได้ว่าทางฝ่ายไทยไม่สามารถยึดปราสาทตาควายได้อันนี้ขอแจ้งหนักๆเต็มๆเลยนะครับว่าเป็นเฟกนิวส์เพราะว่าเรามีภาพเป็นหลักฐานชัดเจนว่ามีคนไทยระบบสบักสีที่บริเวณปราสาทตาควายอีกอันหนึงถ้าเฟกนิวส์ชัดเจนมีการกล่าวอ้างว่าทางกัมพูชานั้นสามารถทำให้กำลังพลไทยนั้นบาดเจ็บและเสียชีวิตเป็นจำนวนมากปรากฏว่าเป็นการสร้างภาพ นี่ฮะขี้โมสรุปภาษาง่ายๆภาษาชาวบ้านนะฮะ ค่ะ ไอ้ที่อ้างบอกว่าทหารไทยเจ็บเรือนหมื่นเรือนแสนไม่จริง นี่คือคำยืนยันจากโฆษกของกระทรวงกลาโหมนะครับว่าปฏิบัติการของไทยประสาท ไม่สามารถที่จะนำหลักการนำคอมพิวเตอร์เข้ามาใช้ในการออกแบบต่างๆได้ เดี๋ยวนี้เรามีวิทยาการที่ทันสมัยขึ้นปราสาทตาควายซึ่งขนาดเล็กกว่าซับซ้อนน้อยกว่า ไม่มีลวดลายมากเท่า จึงไม่เกินความสามารถของกรมศิลปากรในการบูรณะอย่างแน่นอนครับ แล้วมันมีประโยคหนึ่งที่อธิบดีกรมศิลปากรท่านพูดเอาไว้นะครับ เรื่องปราสาทตาควายเนี่ยสำคัญไหมสำคัญ แต่ประเทศชาติและชีวิตของ ให้ชาวบ้านออกจากพื้นที่ 100% เลยเพื่อความปลอดภัย เพราะไม่รู้ว่าการปะทะเนี่ยมันจะไปจบลงเมื่อไหร่ แต่ชาวบ้านบางคนเขาก็เลือกที่จะอยู่บ้านนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นผู้ชายเขาอยากจะเฝ้าทรัพย์สินเอาไว้ เลยตัดสินใจไม่ออกดีกว่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งบางบ้านก็มีสัตว์เลี้ยง ก็กลัวว่าถ้าออกไปแล้วอ่ะมันไม่มีใครดูสัตว์เลี้ยงอ่ะคือจะแบบเข้าๆออกๆมันจะลำบาก ถ้าอยู่ก็อยู่ไปเลย ถ้าออกก็ต้องออกไปเลย และใช้วิธีการหมอบหลบกระสุนเอาค่ะ เพราะว่าอย่างบ้านเนี้ยเลี้ยงหมูกับเลี้ยงวัวไว้ คือจะเอาหมูกับวัวไปอยู่ศูนย์อพยพอ่ะ มันไม่ใช่หมาแมวตัวเล็กๆไง มันเป็นสัตว์ ของไทยที่บอกว่าเขมรใช้ BM21 ถล่มใส่บ้านเรือนพลเรือนคุณผู้ชม อยากให้ดูไปพร้อมๆกันแม่แต่ถ้าสามารถสื่อสารไปถึงมาลีได้ อยากให้มาลีดูภาพทางซ้ายมือ ผู้สื่อข่าวอมรินทร์ทีวีน้องเตอร์สังเกตโนมาหัน ไปทำข่าวในพื้นที่ปลอดภัยมีแต่ชุมชนมีแต่บังเกอร์ แล้วดูนะ BM21 ถล่มใส่เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา มาลี
ฏิเสธยังไงเอาลองดูบรรยากาศนะครับจากนักข่าวต้องไปหิ้วถังน้ำไปช่วยชาวบ้านดับไฟหมดเลยเคอร์ฟิวก็เคอร์ฟิวคือทุกคนเข้าใจสถานการณ์แล้วก็เข้าใจว่าทำไมกองทัพจึงต้องประกาศเคอร์ฟิวก็เพื่อปกป้องดูแลความปลอดภัยของพี่น้องชาวจังหวัดตราดและที่สำคัญคือถ้ามันมีคำยืนยันจากเสนาธิการทหารเรือนะฮะ ประเทศไทยเรารักษาอธิปไตยของเราไม่ต้องชี้แจงหรอกครับภาพมันชัดเจนอยู่แล้ว BM21 มาเป็นซีรีส์มาเป็นชุดเลยเดี๋ยวฟ้าเต็มไปหมด เพื่อที่จะเอาต่างประเทศก็คือมหาอำนาจอย่างทุกวันนี้ที่เขาเรียกร้องเนี่ยก็คือสหรัฐอเมริกาใช่ไหมล่ะตั้งแต่แรกเขาก็เรียกร้องอยู่แล้วแล้วผลพวงที่มันมากไปกว่านั้น ก็คือว่าผู้ที่ค้ำจุดบัลลังก์ฮุนเซนก็คือจีน คบกับคำนี้เนี่ยเป็นบ่เซาให้มันเซาก็ดูเลยแหละกระลงมันนั่นแล้วแต่ว่าภาษาเขาบูรณาได้กระเทินเองกับกระเทินแล้วก็ให้มันบึ้มลงไปให้มันแล้วไปจบไปเนาะอย่าให้มันมีครั้งที่3ที่4ไปเถาะเว้ยประสานมันทั้งบ่ได้ยากแล้วเฮาก็บูรณาเอาใหม่เป็นอีกรอบหนึ่งคือเขียวๆเลยใหม่ๆเลยแบบหลากหลายรุ่นที่วันนี้เรานำเสนอไปอันนี้คือจากจีน ใช่ครับแบบรัฐต่อรัฐ แบบรัฐต่อรัฐถูกต้อง เขามาถูกต้อง แต่เขามาใช้กับการรบกับไทยในรอบนี้ ใช่ ไม่ผิด ไม่ผิดครับก็ถ้าในแง่ของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเราต้องแยกให้ออกนะครับก็คือว่าเวลาจีนเขาสร้างความสัมพันธ์เนี่ยเขาไม่ได้สร้างความสัมพันธ์ที่เป็นจีนกับฮุนเซน ครับไม่ใช่จีนกับฮุนเซน แต่เป็นจีนกับกัมพูชานะครับอันนี้คือรัฐต่อรัฐแต่ฮุนเซนเนี่ยพยายามบอกโลกว่ากัมพูชาคือฉันซึ่งมันไม่ใช่ในความเป็นจริงมันคนละความหมายนะครับแล้วก็ถ้าเราจะไล่เรียงในเรื่องของความสัมพันธ์ในด้านความมั่นคงความร่วมมือด้านการป้องกันประเทศนะครับจีนกับกัมพูชาเนี่ยมีความสัมพันธ์หุ้นส่วนยุทธศาสตร์ร่วมชะตากรรมด้านความมั่นคงหมายความว่าไงคะอาจารย์ก็หมายความว่าอะไรที่คุกคามความมั่นคงของกัมพูชาจีนก็พร้อมจะช่วยแล้วอย่างนี้มันเป็นเหมือนแม่คนก็เลยมองว่าเอ้ยคุณแบบคิดไม่ซื่อไหมหรือคุณทรยศต่อความแบบที่แบบเราค้าเราขายเราแบบเป็นญาติมิตรกันมาหรือเปล่าอาจารย์มองมุมนี้ยังไงคนก็มองจีนอีกมุมนึงตอนนี้ที่จีนเขาไม่ได้มีความสัมพันธ์กับกัมพูชาประเทศเดียวนะครับเขามีความสัมพันธ์กับอาเซียนทั้ง10ตอนนี้เป็นติมอร์เข้ามาอีกก็คือ11แล้วนะครับในฐานะก็เป็นหุ้นส่วนยุทธศาสตร์นะครับในเชิงของทุกเรื่องเลยนะฮะที่เขามาเป็นคู่เจรจามาเป็นหุ้นส่วนก็คือเวลาเราประชุมสุดยอดอาเซียนเห็นไหมแล้วก็คืออาเซียนจีนอาเซียนอเมริกาอาเซียนอินเดียอาเซียนญี่ปุ่นเกาหลีใต้เลยเนี่ยก็คือในหลักอันนี้มันมีเสมอภาคกันอยู่แล้วคือเขาจะไม่เลือกข้างเลยเอาอย่างนั้นไม่เลือกครับไม่เลือกก็ปืนใหญ่ที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้นะฮะก็เราก็ซื้อมาจากจีนแต่ว่าถ้าจะให้เทียบนะครับของกัมพูชาเนี่ยได้มาเป็นเซ็ตนะครับแล้วคุณจะยิงเนี่ยก็คือว่าคุณก็ต้องขออนุมัติรหัสจากเจ้าของที่เขาขายให้นะครับหลักเรื่องนี้ง่ายนิดเดียวฮะไม่มีอะไรซับซ้อนก็คือว่าเทคโนโลยีความมั่นคงหรืออาวุธยุทโธปกรณ์ที่ฉันขายให้เนี่ยเขาป้องกันอยู่แล้วก็คือว่าอย่ามายิงฉันนะเหมือนที่เรากลัวกัน PHL03 ที่บอกยิงได้ไกลใช่ครับอันนั้นก็ต้องขอรหัสเขาเหมือนกันรหัสเขาแล้วก็ที่สำคัญและห้ามยิงหุ้นส่วนของฉันด้วยซึ่งเราก็เป็นหุ้นส่วนจีนไงฉะนั้นคุณอย่ามาแย้มกับไทยนะใช่ทีนี้เดี๋ยวอาจารย์แล้วที่เราเอาปืนใหญ่แล้วปืนใหญ่ที่เราได้มาเราไม่ได้ซื้อเราซื้อเทคโนโลยีเราซื้อเทคโนโลยีนะแต่กัมพูชาซื้อมาเป็นเซ็ตเลยก็คือทั้งอาวุธแล้วก็เทคโนโลยีด้วยแต่เราซื้อมาเนี่ยประเทศไทยเราผลิตเองได้ถ้าเราให้เปรียบเทียบแหละทำไมจีนเขาให้เทคโนโลยีกับประเทศไทยนะฮะไอ้ระบบเดียวกันที่เราใช้แล้วก็เราพัฒนานำวิถีของเราได้เองเนี่ยเราได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีระหว่างเราซื้อของมากับเราซื้อเทคโนโลยีแล้วเราผลิตเองได้นะคุณต้นกล้าคุณจิตดีคิดว่าอันไหนเหนือกว่าคือเราอะเหนือกว่าดิเพราะว่าพัฒนาได้หลังกว่าเขาจะพัฒนาอะไรไม่ได้แล้วเพราะว่าเขามันจะเหมือนแบบเนี่ยของมาอยู่แค่
ค่เนี้ยแต่ของเราได้หัวใจมาถูกไหมฮะ และจริงไหมคะที่เขาบอกว่ากัมพูชาเนี่ยถึงซื้ออาวุธยุทโธปกรณ์มา แล้วเขาแถมคนขับแถมคนบังคับแถมคนเนี่ยเพราะเราไม่ได้มีการฝึกเรื่องเทคโนโลยี ครับ ใช่ไหม ก็แน่นอนนะฮะก็คือมันของที่มันล้ำยุคเนี่ยมันไม่ใช่ใครก็ยิงได้นะครับแล้วก็ส่วนใหญ่เท่าที่ผมดูนะไอ้ที่เรายึดได้เนี่ยนะไอ้ระบบต้านรถถังเนี่ยนะฮะด้วยระบบนำวิถีเนี่ยมันก็เป็นเซตที่มันมาล่าสุดก็คือการซ้อมรบนะครับคือกัมพูชากับจีนเนี่ยมีการซ้อมรบที่เขาเรียกว่า Golden Dragon มังกรทองมังกรทองก็เหมือนเราครอบโกกับเรากับอเมริกาที่เราจะมีการฝึกรบซ้อมรบแบบนี้ ใช่แต่อย่าลืมนะฮะครอบโกเนี่ยมันเกิดขึ้นในยุคสงครามเย็นก็คือต้านคอมมิวนิสต์แต่ทุกวันนี้มันไม่มีสงครามเย็นแล้วนะมัน globalization แล้วทุกวันนี้มันหลายขั้วอำนาจไทยเราก็ยืนอยู่บนพื้นฐานที่ว่าเราครบได้หมดนะเราไม่เลือกข้างเหมือนเดิมเราไม่ได้อยู่กับอเมริกาแล้วจริงๆอเมริกาตัดเราด้วยซ้ำเมื่อ globalization จะไม่สนใจแล้วประเทศเล็กแค่นี้ฉันไปทั่วโลกดีกว่านั่นแหละคือคำว่า globalization นะฮะก็คือในโลกนี้ฉันสแกนแล้วไม่มีคู่แข่งฉันสามารถที่จะร่ำรวยได้นะเขารวยเนี่ยเราก็เห็นบิลเกตร่ำรวยขนาดนี้ไหมล่ะสตีฟจ็อบส์ร่ำรวยขนาดนี้ไหมก่อนหน้านั้นสงครามเย็นไม่มีเศรษฐีระดับขนาดนี้นะแต่พอ globalization เสร็จปุ๊บสิ่งที่ทำให้อเมริการวยเป็นมหาเศรษฐีระดับโลกเยอะเนี่ยคืออะไรฮะทรัพย์สินทางปัญญานี่ไงเขาก็ฉลาดของเขาเนาะเห็นไหมฮะทรัพย์สินทางปัญญามันรวยตรงไหนล่ะก็คือว่าแล้วอเมริกาไม่ได้ผลิตเองนะก็คือเอาเทคโนโลยีไปให้จีนผลิตให้เห็นไหมครับจีนก็มีเขตเศรษฐกิจพิเศษได้มากมายทั้งประเทศของเขาเห็นไหมครับแต่จีนเขาฉลาดไงนะครับเริ่มต้นก็คือว่าฉันวิจัยแล้วฉันก็ปี้ก็ต่อยอดของฉันล้ำไปอีกแต่ทุกวันนี้จีนเขาไปมากกว่านั้นเขาวิจัยแล้วเขาพัฒนาโอ้โหแบบนี้สหรัฐถึงกลัวไงถึงกลัวจีนนี่แหละคุณโดนัลด์ทรัมป์ถึงออกมาตบไงตอนนี้ก็คือว่าต้องป่วนให้มันยิงกันถ้าตรงไหนสงบผมยกตัวอย่างอย่างนี้ก็ได้รถไฟความเร็วสูงที่มีเครือข่ายมากที่สุดในโลกปัจจุบันนี้คือจีนตอนนี้เฉพาะรถไฟความเร็วสูงนะครับ 50,000 กิโลแหละเฉพาะในจีนและยังเชื่อมมาลาวแล้วนะครับเทคโนโลยีเดียวกันเนี่ยเชื่อมจาการ์ตาบันดุงแล้วนะครับแล้วประเทศไทยเราตอนนี้จะเสร็จเร็วๆนี้ใน2 ปีข้างหน้าก็คือกรุงเทพโคราชและเฟส 2คือโคราชไปหนองคายนี่ไงข้ามโขงไปต่อเวียงจันทร์ไปต่อได้อีกเวียงจันทร์ปุ๊บก็ไปต่ออีกไปถึงคุณหมิงปักกิ่งหรือไปถึงยุโรปได้เลยเห็นบอกว่าบางคนที่เคยมีประสบการณ์นั่งแป๊บเดียวเองถึงเลยใช่คือเทคโนโลยีที่เราใช้เนี่ยความเร็วสูงแล้วก็ข้อดีที่ไทยทำกับจีนในเรื่องรถไฟเนี่ยนะครับก็คือเขาถ่ายทอดเทคโนโลยีในขณะที่ประเทศอื่นเนี่ยเขาขายเขาสร้างให้แต่ของไทยเนี่ยเขามาเป็นเขาเรียกว่า advisor เป็นคอนซัลท์ให้ทุกวันนี้รถไฟความเร็วสูงเนี่ยประเทศไทยทำได้แล้วเราเหลืออยู่อย่างเดียวที่เรายังต้องการเพิ่มขึ้นคือขบวนรถไฟทำยังไงนี่แหละถ้าเราเฟส 2นี่นะเราคุยกับจีนดีๆถ่ายภาพให้ฉันหน่อยเป็นรุ่นส่วนกันตอนนี้เราเริ่มไปถึงเรื่องของเทคโนโลยีของจีนแล้วนะถ้าอย่างนั้นถ้าวกกลับมาณตอนนี้เรื่องของอาวุธที่เขมรเขาซื้อมาอย่างถูกต้องรัฐต่อรัฐตอนนี้ถูกเรายึดไปแล้วเขาบอกฉันต้องทำทุกวิถีทางสิสายลับฉันก็ต้องส่งมันต้องแบบเอามาแทรกซึมในบ้านเราอาจารย์มองว่าสุดท้ายแล้วสายลับมันจะโดนจับได้ในบ้านเราได้มันจะมีไหมฮะคือสมมติอย่างนี้คนต้นกล้าคนจิตดีถ้าเราเป็นหูเป็นตาเราเห็นคนแปลกหน้าเข้ามาเราจะไม่รู้เชิงถูกไหมครับแล้วก็คุณมาจากบ้านอื่นแล้วคุณจะรู้ไหมซอยนี้ไปยังไงเห็นเพราะวันนี้เห็นบอกว่ามีพระที่มาบิณฑบาตหรืออะไรเงี้ยแล้วก็มีแขกขาวมายืนอยู่ถูกไหมไม่ให้พรอะไรเลยก็ไม่เป็นไรฮะเราก็ดูแลพฤติกรรมเขาได้นะใช้คำว่าดูแลอย่างใกล้ชิดเข้าจับตาแหละจริงๆแล้วสถานทูตรัสเซียประจำประเทศไทยออกมาปฏิเสธแล้วนะครับข่าวเรื่องของมีพลเมืองรัสเซียเนี่ยมาพัวพันเป็นทหารรับจ้างรบให้กัมพูชายืนยันเลยไม่มีมูลความจริงเห็นไหมก็ต้องถามว่ารัสเซียเข้ามาทำอย่างนี้ไหมมาเป็นมือปืนรับจ้างเนี่ยเป็นรับจ้างเนี่ยเขาได้ประโยชน์อะไรในแง่ของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะครับขออนุญาตให้ข้อมูลนะครับรัสเซีย
สมัยก่อนเนี่ยนะครับข้าวสาลีไม่พอกิน สมัยก่อนนะฮะ ใช่ สมัยก่อนข้าวสาลี ไม่พอกิน เออ ทุกวันนี้ข้าวสาลีของรัสเซียส่งออก เพราะเขาปรับตัวเหรอ ศาสตร์พระราชา อ๋อพระราชาของ ปูตินมาขอศาสตร์พระราชา เราเอาไปใช้ นั่นน่ะปูตินถึงยกย่องรัชกาลที่ 9 ของสยาม งั้น นะ เข้าใจแล้วอาจารย์กำลังจะสื่อว่าตอนนี้ความสัมพันธ์จริงๆแล้ว ไทยกับรัสเซียสัมพันธ์ดี แต่คนข้างนอกต่างหากที่กำลังปั่นข่าวบิดเบือนให้เราตีกัน ก็คือเสี่ยง เสี่ยงยุ นี่ไง ซึ่งจริงๆอ่ะรัสเซียที่มาอยู่ในไทยเขามาเที่ยว ใช่ไหมอาจารย์ ใช่ครับ อ๋อ หรือถ้าเป็นมาเฟียนะครับหรือถ้าเป็นมาเฟียเขาก็มีหมายมาให้เราตามช่วยตามจับ ก็เหมือนเจ๊บอกเลย เพราะว่าเขาบอกว่าเนี่ยชาวรัสเซียที่เป็นพลเมืองอยู่ในไทยนะตอนนี้เข้ามาในฐานะของนักท่องเที่ยว หรือประกอบธุรกิจข่าวที่ออกมาเป็นการสร้างความเสียหายต่อมิตรภาพอันยาวนานระหว่างรัสเซียและไทย หลังทูตแจงแล้ว ใช่ ความสัมพันธ์ไทยกับรัสเซียมีอยู่นะคะ นะ ไม่ต้องกังวลนะอาจารย์เนาะ เรื่องอะไรเขาจะเอาผลประโยชน์ที่มหาศาลมาแลกกับอนาคตของคุณเซนเล็ก ครับ เนาะ ๆจริงไหมล่ะ คือ อันศูนย์ไทยทีมเนี่ยนะฮะทีมไทยแลนด์เนี่ยก็จะรายงานว่าวันนี้ได้หนึ่งเซต ตรง นะ นี้ เพราะมันไม่ได้เอามารวมกันแล้วคงทำได้ยากนะฮะเพราะว่าเรามอนิเตอร์อย่างใกล้ชิดมันอาจจะมีเป็นเซตเล็กๆนะที่หิ้วกันเข้าไปอะไรพวกนี้นะครับแต่ไอ้พวกยานเกาะรถถังเนี่ยมันไม่ใช่เคลื่อนง่ายนะคุณจิตติแค่คุณออกมาบนถนนเนี่ยคุณก็เห็นอยู่แล้วใช่ไหมครับหรือไอ้พวกBM 21เนี่ยมันไม่ใช่คันเล็กๆครับมันเห็นอยู่แล้วนะฮะในการแม้กระทั่งกล้องส่องทางไกลก็มองเห็นได้ครับก็นั่นแหละไอ้สัญญาณสื่อสารพวก ประเทศเล็กๆ อันนี้เราจะอยู่ยังไง เพราะว่าท่านวิเคราะห์ผมฟังคร่าวๆว่า มันจะรุนแรงทั้งความมั่นคงรุนแรงทั้งเศรษฐกิจ แล้วก็ดูว่าระบบการเมืองของเราเนี่ยมันเละตุ้มเป๊ะมีการซื้อเสียง คนที่จะเข้ามาบริหารประเทศเนี่ยในครั้งนี้มันจะต้องเอาง่ายๆว่ามีความรู้มากมีประสบการณ์กล้าตัดสินใจ แล้วก็ที่สำคัญต้องเป็นคนที่อ่อนตัวคือต้องปรับแผนเพราะสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นอย่างนี้ไปเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันน่ากลัวแล้วประเทศเราเนี่ยติดปัญหาคือติดกับดักหนี้ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลประชาชนนักธุรกิจถ้าเราได้ผู้นำที่ไม่สามารถขับเคลื่อนประเทศนี้ได้ไม่มียุทธศาสตร์ของชาติเนี่ยนะเราจะไปไม่รอดนี่ก็คือเหตุการณ์ที่ผมได้รับฟังมาซึ่งตอนนั้นผมฟังเนี่ยก็เลยถามผมต่อว่านะผมสนใจเรื่องการเมืองไหมตอนนั้นผมก็งงๆนะเพราะว่าเราเกษียณแล้วไม่มีอำนาจอะไรแล้วผมก็ไม่ใช่มีเงินเป็นหมื่นล้านก็มีเงินในระดับหนึ่งนะครับก็ ผมก็รับฟังแต่ผมก็มานั่งคิดนะว่าที่ท่านพูดเนี่ยท่านต้องมีเหตุผลนะฮะแล้วท่านเห็นความเดือดร้อนเห็นภัยที่จะมาถึงประเทศซึ่งเราก็เห็นตรงกันใช่เพราะผมเป็นคนติดตามสถานการณ์โลกผมสนใจเรื่องเศรษฐกิจมาตั้งแต่ผมเล็กๆนะเพราะบ้านผมมาจากตระกูลพ่อค้าผมก็สนใจมาตลอดผมก็นั่งคิดอยู่ประมาณ2 อาทิตย์ก็อยู่ดีก็มีไอ้กลุ่มเส้นได้นะครับซึ่งเขาเป็นพรรคเส้นได้เนี่ยที่ผมรู้จักเขาตั้งแต่โควิด-19เพราะทำงานร่วมกันในเรื่องจิตอาสาอยู่ดีเขาโทรศัพท์มาหาผมนะว่าท่านผมอยากจะมาคุยปรึกษาอะไรหน่อยนะผมว่านั้นมาคุยเขาก็มาก็มีทั้งหัวหน้าพรรคเลขาธิการพรรครองหัวหน้าพรรคอะไรเขาก็มา แล้วก็พูดกับผมตรงๆว่าผมอยากจะเชิญท่านมาเป็นหัวหน้าพรรคเส้นได้ตอนนั้นผมฟังแล้วผมว่าตกใจเหมือนกันนะว่าทำไมมันบังเอิญขนาดนี้นะเพราะผมกำลังงงอยู่ว่าผมจะเอายังไงดีวะไอการตั้งพรรคประเทศไทยที่ผมรู้มามันก็ยากแล้วมันจะต้องมีบ้านใหญ่มีสสในเขตแล้วเราต้องสำคัญต้องมีเงินด้วยเพราะว่ามันมีการซื้อเสียงเราก็รู้มานะครับเพราะพอมันก็จุดประกายผมแล้วผมก็เลยถามเขาต่อว่าเอาแบบนี้ได้มาผมรับเป็นหัวหน้าพรรคแต่ว่าต้องเปลี่ยนชื่อเขาก็ถามผมว่าทำไมต้องเปลี่ยนชื่อผมบอก1 พรรคคุณเนี่ยมันไม่เวิร์กเพราะการเลือกตั้งไว้แล้วเนี่ยคุณไม่ประสบความสำเร็จแล้วก็เสียงที่ผมไปเช็คเลยคุณได้น้อยมาก2เนี่ยวิกฤตต
ต่อไปเนี้จากประเทศไทยคือวิกฤตเศรษฐกิจก็เลยเสนอชื่อนี้เลย ได้ผมก็บอกว่า โดย ไป ท่านเสนอเอง คิดมาไม่เขาเป็นคนไปคิด อ๋อแล้วเราก็โอเค แล้วก็เอาชื่อมาให้ผม2-3 ชื่อก็มีชื่อพรรคเศรษฐกิจเนี่ย ก็เลยเลือกอันนี้ ใช่ผมก็เลยเลือกอันนี้ ขออนุญาตย้อนกลับไปนิดนึงบุคคลที่เป็นจุดเปลี่ยนคนแรกที่เรียกท่านเข้าไป แล้วบอกว่าเฮ้ยเรามาทำอะไรเพื่อประเทศคุณตั้งพรรคการเมืองใบ้สักหน่อยค่ะ ท่านคนนั้นใครอะคะ คือแบบนี้เอาว่าเป็นคนที่แบบเขาหวังดีกับชาติบ้านเมืองนะค เขา รับ ตำแหน่งใหญ่โตแบบ เอาว่าผมไม่ต้องบอกว่าผมเป็นพลเอกอ่ะคนที่เรียกผมไอ้รังสีก็ต้องใหญ่กว่าผมอ่ะ อ่ะเพราะฉะนั้นจะมี2ตัวละครที่เข้ามาในชีวิตท่าน คือคนที่ใหญ่กว่าพลเอกรังสี คน แล้วเรียกว่าไอ้รังสีได้ ถูก แล้วอีกคนหนึ่งคือทีมของเส้นได้ ใช่ ที่เข้ามา ซึ่งมันเกิดขึ้นโดยบังเอิญจริง อืม ๆ พูดไปไม่มีใครเชื่อตัวผมเองผมยังไม่เชื่อตัวผมเอง มันเหมือนจังหวะทุกอย่างมันทำให้ ถู เดิ ก น ค ห รับ น้าได้โดยที่ไม่ ใช่แล้วหลังจากนั้นมาเนี่ยพอเราเปลี่ยนชื่อพรรคเราเปิดตัวพรรคเนี่ยเปลี่ยนกรรมการบริหารพรรคหัวหน้าพรรค อืม ภายในเดือนเมษายนนะที่ผ่านมาเนี่ยนะพอเปิดตัวพรรคปุ๊บผมก็มาออกรายการเนชั่นกับคุณเนี่ย ใช่ นะแล้วตอนนั้นเนี่ยหลังจากนั้นก็เงียบไป เพราะว่าทุกอย่างมันเงียบเหมือนไม่มีอะไรนะเพจพรรคไม่มีใครดูนะไม่มีใครรู้จักพรรคเศรษฐกิจผมก็เริ่มไอ้คนในพรรคก็เริ่มมาคุยผมบอกหัวหน้าเอาไงดีเนี่ยเพราะมันจะมีการเลือกตั้งแน่ๆจะช้าหรือเร็วแต่พรรคเราตัวแทนจังหวัดก็ยังไม่มีนะคนก็ไม่รู้จักสำคัญคือในทุนพรรคก็ไม่มีไอ้คนพรรคอื่นก็มีในทุนพรรคใช่ไหมก็มันเกิดสงครามไทยกัมพูชาขึ้นมาหม่อมหลวงรัฐกรเดวกุลที่ผมรู้จักกับแกมานานเหมือนกัน แต่ก็ไม่ได้เจอกันนะ ก็คือ7-8 ปีอะประมาณที่ไม่ได้เจอหรือมากกว่านั้นด้วยอยู่ดีก็โทรมา คนที่3แล้วนะ โทรมาบอกว่าพี่ผมอยากให้พี่ช่วยมาวิเคราะห์เหตุการณ์ไทยกัมพูชาผมก็ยังไม่ค่อยมั่นใจตอนนั้น เพราะว่า1เราเกษียณแล้ว2เนี่ยผมก็บอกกับทางหม่อมหลวงนัฐกรว่าแล้วมันจะมีคนฝังบอกว่าแล้วเกิดล่มกลางจอตายหายเนี่ยใช่ไหมคุณเพิ่มเขาบอกไม่เป็นไรนี่พี่ผมออกรายการกับพี่เขาก็ออกรายการผมคู่ผม2 รายการแล้วต่อจากนั้นมานี่ก็เป็นณปัจจุบัน มันก็เลยกลายเป็นภาพจำของพลเอกรังสีในหน้าสื่อ ที่จะวิเคราะห์สถานการณ์ที่เกี่ยวข้องในเชิงทหาร แบบดุดัน เข้มข้น แล้วพลเอกรังสีคนเนี้ยภูมิหลังคืออะไรอะคะท่านเคยไปรบไหมเนี่ยท่านมาวิเคราะห์อะไรพวกเนี้ย คือผมเนี่ยรับราชการในเหล่าทหารม้านะครับผมสังกัดอยู่ที่กองพันทหารม้าที่ 4 รักษาพระองค์ซึ่งกองพันทหารที่ 4 รักษาพระองค์เนี่ยก็ขึ้นตรงกับกองพลที่ 1 รักษาพระองค์กองพลที่ 1 รักษาพระองค์ก็ขึ้นตรงกับกองทัพภาคที่ 1ซึ่งกองทัพที่1เนี่ยรับผิดชอบด้านตาพระยาอยู่แล้วฝั่งตะวันตกก็รับผิดชอบด้านกาญจนบุรีนะก็มีพื้นที่ในภาคกลางทั้งหมดซึ่งผมเนี่ยต้องเกี่ยวข้องเพราะว่ากองพันทหารที่ 4 ก็ได้รับมอบหมายให้รับผิดชอบในเขตแถวอำเภอตาพระยาท่านทำอะไรบ้างคะในสมัยที่ก็ผมก็อยู่หน่วยรถถังซึ่งผมก็ต้องรับผิดชอบในการฝึกกำลังพลทำการฝึกหมู่กองหมวดภาคร้อยภาคกองพันของรถถังแล้วก็รับผิดชอบด้านชายแดนก็มีการไปตรวจแล้วรับสถานการณ์ทางด้านชายแดนตลอดเพราะถือว่ากองพลที่ 1เนี่ยตอนนั้นเขาใช้เป็นกองหนุนสำหรับกองพลที่ 2ถ้ากรณีที่มีสงครามซึ่งตอนนั้นเราก็ไม่ได้ประมาทสถานการณ์ทางด้านตาพระยาเลยนะครับเพราะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงนะมาตลอดเวลาแล้วก็เหมือนกับว่าเราก็เตรียมพร้อมมาว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับนั่นแหละเราก็มีการไปซ้อมรบกันแถวนั้นนะไปฝึกกันแถวนั้น แล้วก็มีการเตรียมแผนการเคลื่อนย้ายกำลังนะครับก็ผมก็รับผิดชอบกันตรงนั้นนะครับแล้วเราก็ติดตามข่าวสารก็ได้ประชุมกับพวกกัมพูชาแหละครับกัมพูชามันต้องไปมาหาสู่กันเพราะมันมีไอ้คณะกรรมการ RBC อะไรแบบนี้ใช่ไหมที่จนถึงวันนี้เราก็ไปร่วมด้วยในจังหวะตอนนั้นใช่แล้วก็ชีวิตผมมาไปพลิกผันอีกทีก็ตอนที่พอผมรู้จักผู้พันกองพันม้าที่ 4 รักษาพระองค์เป็นผู้นำพันเนี่ยพอดีเกิดเหตุการณ์ปล้นปืนที่เมื่อปี 2547นั่นแหละผมก็ได้ลงไปปฏิบัติหน้าที่ใน3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ปีครึ่งโอ้โหผมก็ไปทำงานด้านมวลชนนั่นจุดเริ่มต้นไปใต้เลยนะก็ใช่ไงผมไปเนี่ยคือเอาไปนี้ผมทุกคนไปตอนนั้นงงหมดว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ผมเนี่ยรับผิดชอบคือไปทำงานด้านมวลชนนะเพราะว่ามันเป็นการต่อสู้กันความขัดแย้งของแนวคิดแล้วก็พอผมลงไปทำงานใน3 จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยเราก็เห็นปัญหาว่าคนในภาคใต้เนี่ยจริงๆเป็นคนที่จิตใจอบอ้อมอารี
แล้วก็แต่ว่าชีวิตเขาลำบากเพราะว่าฐานะเขาไม่ดีนะความเป็นอยู่ก็อัตคัดอะผมยกตัวอย่างให้ฟังนะผมเข้าไปในหมู่บ้านของอำเภอทานโตน้ำที่ไหลจากน้ำตกมาเนี่ยอย่างแรงเลยอย่างใสเลยประชาชนบ้านห่างแค่100 เมตรเนี่ยจะต้องไปตักน้ำมาใส่ตุกไม่มีระบบประปาผมก็ไปทำระบบประปาหมู่บ้านให้นะครับซึ่งเขาก็บอกแล้วในชีวิตเขาเกิดมาเนี่ย60 ปีเขาไม่เคยได้รับแบบนี้ซึ่งเขาก็ดีใจเพราะน้ำมันแรงมากนะผมต่อท่อเนี่ยจากบนฝายบนน้ำตกขึ้นไปประมาณ3 กิโลแล้วลากท่อลงมาแล้วแยกเป็นท่อเล็กคุณเชื่อไหมเปิดน้ำเนี่ยแรงกว่าเราใช้ปั๊มน้ำในกรุงเทพอันนี้เหรอคือคำนิยามของงานด้านมวลชนนะคะท่านก็เข้าใจเข้าถึงพัฒนาตามที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9ท่านทรงมีพระบรมราโชวาทไว้ในการที่ไปช่วยปีครึ่งผมเข้าไป100 กว่าหมู่บ้านทั้งจังหวัดยะลาปัตตานีนราธิวาสแต่ผมเข้าไปในพื้นที่ที่แบบมีปัญหานะหรือผมเข้าไปในหมู่บ้านหนึ่งเนี่ยคุณเชื่อไหมผมนั่งคุยกับอิหม่ามมันมีกลิ่นอุจจาระโรยมาตลอดมันพีได้ยังไงอ่ะก็นี่ไงผมจะเล่าให้ฟังผมก็ถามอิหม่ามว่าอิหม่ามแถวนี้มันมีส้วมแตกหรืออะไรคุณเชื่อไหมว่าในหมู่บ้านเนี่ยไม่มีส้วมซึมเขาใช้วิธีการขุดดินแล้วก็ถ่ายใต้ถุนบ้านเราก็เลยต้องไปช่วยเขาสร้างผมก็ไปทำส้วมซึมให้100 กว่าหลังคาเรือนโอ้โหนี่ชีวิตหรือผมเข้าไปในหมู่บ้านตาดีกาโรงเรียนตาดีกาเพราะในศาสนาอิสลามเนี่ยเขาจะมีอยู่2 โรงเรียนตาดีกากับโรงเรียนปอนอโรงเรียนตาดีกาเนี่ยคือโรงเรียนอนุบาลแบบเนอร์เซอรี่เราโรงเรียนปอนอก็คือระดับประถมถึงมัธยมซึ่งโรงเรียนตาดีกาเนี่ยคุณเชื่อไหมสภาพเหมือนล้าวหมูฝนตกหลังคารั่วหมดแล้วโตเตยผมก็ไปพัฒนาทำหลายโรงเรียนนะโรงเรียนปอนอผมเข้าไปในปอนอนี่เป็นโรงเรียนกินนอนทุกคนต้องนอนนั้นผมก็ไปช่วยทำในเรื่องบ้านที่พักเพราะมันต้องนอนรวมกันเพราะมันเป็นเรียนกินนอนไปทำห้องน้ำเนี่ยแล้วก็เข้าไปหรือเข้าไปช่วยซ่อมแซมมัสยิดซึ่งความต้องการไม่เหมือนกันนะหรือแม้กระทั่งผมไม่ทำงานแล้วผมก็เพิ่งรู้นะว่าสินค้าหลักที่ทำให้คนชายแดนภาคใต้เนี่ยสามารถจะซื้อรถมอเตอร์ไซค์ซื้อตู้เย็นได้คือรองกองเพราะส่วนใหญ่คนชายแดนภาคใต้เนี่ยเขามีอาชีพคือรับกรีดยางหรือรับจ้างเนี่ยนั่นคือชีวิตประจำวันที่เขามีรายได้ที่มาซื้อข้าวกินแต่ถ้าเขาจะซื้อตู้เย็นทีวีอะไรพวกนี้ต้องได้จากผลิตผลจากรองกองความสัมพันธ์ในการเจอผู้คนในแต่ละภารกิจในการได้รับมอบหมายของท่านเนี่ยทำให้มันสั่งสมเข้ามาอยู่ในใจก็คือแบบนี้เราทำหน้าที่เนี่ยเราเป็นทหารเนี่ยคือความมั่นคงของประเทศเนี่ยทหารก็มีมอตโต้อยู่แล้วเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์และประชาชนเพราะนั้นเนี่ยการที่ทหารเนี่ยจะสามารถรักษาอธิปไตยได้นะจะดูแลความมั่นคงของประเทศได้เนี่ยประชาชนเนี่ยเป็นแกนหลักถ้าประชาชนร่วมมือด้วยทุกอย่างมันก็จะเป็นพลังนะครับประชาชนเหมือนกันประชาชนเป็นสารตั้งต้นนะครับเพราะนั้นถ้าคุณได้รับการไว้ใจจากประชาชนเป็นเสียงส่วนมากคุณก็ได้เป็นรัฐบาลถ้าคุณได้เสียงส่วนน้อยคุณก็เป็นฝ่ายค้านหรือคุณก็เป็นพรรคร่วมก็มีเท่านั้นเองท่านมีคะแนนนิยมอยู่จนถึงวันนี้ท่านมีแล้วแน่ๆแต่ก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าท่านโหนกระแสชาตินิยมหรือเปล่าผมไม่ได้โหนหรอกครับเพราะว่าที่ผมเล่าให้ฟังว่าไอ้การที่สื่ออย่างพวกคุณให้โอกาสผมมาวิเคราะห์สถานการณ์กัมพูชาเรียกผมมาสัมภาษณ์เนี่ยก็เป็นเพราะว่าสถานการณ์ณขนาดนี้เนี่ยมันอยู่ในสถานการณ์ที่มันเป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงสำหรับประเทศนะแล้วผมเองก็พยายามให้ความรู้ในเรื่องการทหารของผมแต่การข่าวผมก็มีว่าไอ้ที่มันเกิดขึ้นไอ้วุ้นเส้นกล้าเหินเกินกับขนาดนี้ก็เพราะมันมีผู้สมคบคิดกรณีแม่ทัพกุ้งที่ลบ6 ชั่วโมง6 ชั่วโมงแรกของการลบถูกการมีโทรศัพท์ไปสั่งให้หยุดยิงคุณเข้าใจไหมแสดงว่ามันมีผู้สมคบคิดนะแล้วบทเรียนเราก็มีอยู่แล้วใช่ไหมตั้งแต่กรุงศรีอยุธยาว่าเราเสียกรุง2 ครั้งก็เพราะมีผู้สมคบคิดมันไม่ใช่ว่าเราตั้งใจที่จะพูดแรงใช้คำว่าเรียกวุ้นเส้นว่าไอ้หรือว่าพยายามบิ้วเรื่องขึ้นมาเพื่อคะแนนนิยมของเราไม่หรอกครับเพราะว่าผมจะไม่เป็นคนที่นิสัยแบบนั้นคือฉวยโอกาสที่ผมไม่ทำแต่วันนี้เราต้องการคือความสามัคคีของคนทั้งชาติ2เนี่ยเราต้องให้ความรู้ประชาชน
นว่าอะไรมันเกิดขึ้นกับประเทศเรานะเพราะทุกคนก็สงสัยว่าทำไมประเทศเล็กๆอย่างกัมพูชาเนี่ยมันถึงกล้าเหิมเกินกว่าเรา แล้วเราทำอะไรมันไม่ได้เราเสียเปรียบตลอดก็ทุกอย่างเนี่ยมันก็เริ่มกระจ่างชัดว่ามันมีผู้สมคบคิดจริงๆตั้งแต่ไอ้คนสั่งยิงหรือไอ้ภาพไวรัลต่างๆที่ออกมาเนี่ยว่าโอ้โหมันรู้จักกันเป็นทีเป็นแก๊งเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยผมก็ทำหน้าที่ของผมในฐานะที่ผมก็เป็นคนไทยคนหนึ่งแล้วสื่อเนี่ยให้โอกาสผมเข้ามาพูดความจริงให้ประชาชนฟังคือทุกอย่างที่เราพูดมาที่เรานำเสนอไปถึงประชาชนเนี่ยค่ะมันมาจากลึกๆของเราจริงๆโดยการที่เราก็มีการหาข่าวด้วยเอาแน่นอนผมเป็นระดับนายผู้ใหญ่เนี่ยคุณคิดว่าผมไม่มีข่าวผมมีข่าวแล้วข่าวผมทุกอย่างผมปล่อยผมพูดไม่ใช่ผมพูดเต้าข่าวหรือพูดโม้ซั่วนะผมดับเบิลเช็คนี่ตามสัญญาณของคนเป็นทหารว่าคุณต้องดับเบิลเช็คเพราะว่าถ้าคุณข่าวปลอมคุณผิดคุณลบแพ้นะแล้วที่สำคัญคือแบบนี้วันนี้เนี่ยประเทศเราเองเนี่ยทุกคนต้องยอมรับแล้วว่ามันมีสถานการณ์ที่เลวร้ายถาโถมมาทั้งหมดแล้วประเทศเราเนี่ยเราเป็นประเทศเล็กๆที่อยู่ภายใต้ความขัดแย้งอยู่ภายใต้วิกฤตเศรษฐกิจของโลกที่เขาซัดกันสงครามการค้าการบอยคอตการแซงชั่นเพราะนั้นคุณจะต้องอยู่ยังไงนะแล้วทั้งหมดเนี่ยผมจะบอกให้การที่คุณจะสามารถเอาประเทศนี้รอดเนี่ยข้อมูลคุณสำคัญถ้าข่าวกรองข้อมูลคุณผิดคุณจะตัดสินใจผิดหมดวางแผนผิดหมดเราก็เลยต้องทำงานการด้านการข่าวเต็มที่เช่นเดียวกันถึงแม้วันนี้จะอยู่ในฐานะนักการเมืองก็เถอะก็อย่างน้อยนะถ้าผมมีโอกาสได้มาพูดออกสื่อให้ประชาชนฟังผมก็ต้องเอาความจริงนะเอาสิ่งที่เป็นประโยชน์เพื่อให้ประชาชนได้ข้อมูลเพื่อไปตัดสินใจว่าเราจะแต่ละคนจะวางแผนชีวิตยังไงภายใต้สถานการณ์แบบนี้คือการที่เป็นคนพูดแบบขึงขังอย่างนี้พูดแบบฮึกเหิมอย่างนี้เป็นมานานแล้วใช่ไหมคะผมเป็นมาแต่เด็กแล้วเพราะผมไม่ชอบพูดวาทกรรมแล้วผมไม่ชอบพูดแบบว่าอ้อมไปอ้อมมาคุณเชื่อไหมเอาอันนี้ว่าสมัยผมหนุ่มๆเนี่ยผมจีบผู้หญิงเนี่ยผมนัดผู้หญิงกินข้าว2 ครั้งเนี่ยผมถามแล้วจะเป็นแฟนผมไหมแล้วเขาจะตอบตกลงเหรอคะถ้าเขาไม่เป็นแฟนผมก็เลิกเพราะผมจะไม่เสียเวลากับเรื่องพวกนี้ไงคุณจะมานั่งฝันหวานมานั่งตีความส่วนมากหนุ่มๆผู้หญิงพูดกับฉันแบบพูดกับเราแบบนี้ไอ้เพื่อนผมหลายคนมาปรึกษาว่าเฮ้ยเขาแสดงแบบนี้แฟนเขาชอบกูบอกมึงบ้าบอกว่ามึงก็ถามเขาเลยว่าเขาจะเอาเป็นแฟนมึงหรือเปล่ามันตัวตนแล้วมันเป็นอย่างเงี้ยเนาะผมก็เป็นอย่างนี้ของผมเพราะผมไม่ชอบทำอะไรที่อ้อมไปอ้อมมาวันนี้เป็นนักการเมืองอย่างเงี้ยจะขอคะแนนประชาชนเนี่ยท่านจะใช้สไตล์การพูดของท่านอยากถ่อมตัวนะพูดว่ายังไงก็ผมก็จะเอานโยบายผมจะแสดงความพร้อมของผมว่าผมมีสสที่จะลงกี่เขตผมมีนโยบายของผมว่าจะทำให้ประเทศเนี่ยลุกขึ้นยืนเดินได้แล้วก็วิ่งต่อไปแล้วถ้าประชาชนฟังแล้วว่านโยบายผมมันเป็นไปได้เนี่ยท่านเลือกผมเสียงข้างมากเพราะว่าการเลือกผมเป็นเสียงข้างน้อยแล้วผมต้องไปเป็นพรรคร่วมฝ่ายค้านมันไม่สามารถที่จะผลักดันนโยบายได้ข้างมากคือแค่ไหนคะก็ผมเชื่อว่าต้องเกินครึ่ง250ครับซึ่งจริงๆแล้วประชาชนทำได้ถ้าประชาชนศรัทธาประชาชนคิดว่านโยบายของพรรคเศรษฐกิจสามารถที่จะนำพาประเทศนี้รอดใช่ไหมฮะคือใครจะมาแจกเงินถ้ารับเงินมันแต่ท่านเวลาท่านเข้าคูหาท่านกล่าวพรรคเศรษฐกิจมันจะจบแค่นั้นเหรอคะในเมื่อเราก็รู้อยู่ว่าการเมืองมันรับเงินมามันก็มีการเช็คว่าเลือกจริงไม่เลือกจริงแล้วมันก็มีผลถึงวิถีชีวิตของเขาหลังจากนั้นด้วยก็เป็นแบบนี้นะครับวันนี้วิกฤตเศรษฐกิจผมเชื่อว่ามันกระทบกระเทือนตั้งแต่คนที่รวยสุดในประเทศไทยจนถึงคนจนถึงประเทศไทยวันนี้ทุกคนยอมรับนะผมเจอมา100 ต่อ 100แล้วทุกคนบ่นหมดเรื่องเศรษฐกิจแล้วผมประเมินผมว่าหลังธันวานี้เศรษฐกิจเราจะยิ่งดำดิ่งเลยถ้าคุณไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาหนี้ทั้ง3ตัวได้3ก้อนได้คือหนี้ประชาชนหนี้รัฐบาลหนี้นักธุรกิจแล้วเอาความมั่นใจเรื่องการที่เราจะสามารถบริหารเศรษฐกิจให้ประเทศดีขึ้นเอาความมั่นใจนี้มาจากไหนคือผมเนี่ยเป็นทหารก็จริงแต่ผมเติบโตจากตระกูลพ่อค้าแล้วผมถูกฝึกให้ทำงานทำธุรกิจตั้งแต่9 ขวบคุณรู้ไหม9 ขวบเนี่ยทำอะไรคะ9 ขวบก็พ่อผมเนี่ยมีทั้งโรงงานหล่อพระมีทั้งเล่นหุ้นมีทั้งซื้อขายที่ดินมีทั้งทำบ้านเช่าผมเนี่ยโดนรับฝึกมาตั้งแต่ผมอายุ9 ขวบคุณรู้ป่ะผม9 ขวบเนี่ยผมต้องเดินกลางโลกให้พ่อผมเพื่อไปดูที่ดินเพื่อที่เราจะดูว่าซื้อแล้วหรือรับขายฝากแล้วถ้าที่ดินนี้เป็นของเราเนี่ยมันคุ้มไหมคุณก็ต้องคาดการณ์สถานการณ์เศรษฐกิจคาดการณ์ว่าตรงนี้จะเจริญไหมคุณรู้ไหมผมดูที่ดินเนี่ยนะผมดูข่าวผมดูผู้หญิงว่าที่ดินไหนสวยไม่สวยเพราะว่าดูมาแต่เด็กก็ผมโดนฝึกมาแบบนั้นนี่บวกลบคูณหารแบบกำไรขาดทุนตั้งแต่เด็กเลยก็ผมวางแผนการต
ผมต้องตามสถานการณ์บ้านเมืองว่าช่วงไหนควรลงทุนถ้าสถานการณ์มันบูมเราก็ต้องรีบลงทุนถ้าสถานการณ์ไหนเศรษฐกิจกำลังแย่เราต้องหยุดการลงทุนแบบนี้มันมีผลหมดฮะเพราะนั้นการข่าวของผมเนี่ยผมไม่ได้เอาข่าวแค่แหล่ง2 แหล่งเนี่ยเวลาผมจะตัดสินใจเนี่ยผมเอาข่าวอย่างน้อยต้องมี5 แหล่งขึ้นเพื่อเอามาเขย่าแล้วก็มากรอง คิดว่าประเทศจะได้อะไรถ้ามีผู้นำอย่างเรา ก็ที่ผมบอกไงวิกฤตเศรษฐกิจรอบนี้คือปัญหาหนี้ของเราเป็นปัญหาใหญ่ประชาชนติดระดับหนี้จากหนี้ครัวเรือน 16.5 ล้านล้านนักธุรกิจเป็นหนี้ 18 ล้านล้านรัฐบาลเป็นหนี้ 12.6 ล้านล้านวันนี้ที่ประเทศเราเสร็จเพราะประชาชนไม่มีแรงซื้อเพราะติดระดับหนี้นะล่าสุดมกราถึงธันวานี้ประชาชนถูกยึดรถ3 ล้าน 1 แสนคันเป็นมอเตอร์ไซค์1 ล้าน 7 แสนคันที่จะเป็นรถกระบะปิกอัพอีกล้านกว่าคันนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณวันนี้ประเทศเราเนี่ยสภาพคล่องไม่มีการที่สภาพคล่องไม่มีเนี่ยเราต้องเอาเงินมาเติมการเอาเงินมาเติมคือคุณต้องสร้างไม่กับโปรเจกต์ใหญ่ๆโครงการใหญ่2 โครงการเพื่อเสริมศักยภาพการแข่งขันของประเทศเพื่อที่จะทำให้ประชาชนมีการสร้างงานสร้างอาชีพทำให้นักลงทุนกลับเข้ามาย้ายฐานการผลิตเข้ามาในประเทศเราอันนี้คือสิ่งที่เราต้องทำโดยด่วนเรามั่นใจ1,000,000%เลยไหมคะว่าถ้าเราได้เป็นผู้นำเนี่ยเราจะขับเคลื่อนมันไปได้ก็ผมนึกบอกนะครับผมต้องการเสียงข้างมากไงเพราะการขับเคลื่อนโปรเจกต์ใหญ่ๆแบบนี้คุณเป็นพรรคร่วมคุณทำได้ยังไงถูกไหมคุณเป็นฝ่ายค้านคุณทำไม่ได้เพราะนั้นผมนึกบอกว่าวันนี้ถ้าประชาชนยอมรับว่าเรามีวิกฤตเศรษฐกิจจริงๆนะแล้วคุณดูนโยบายภาคเศรษฐกิจเนี่ยไอ้2 ข้อแรกของผมเนี่ยรับรองว่าประเทศไทยจากตอนนี้เซเนี่ยจะลุกขึ้นยืนทรงตัวจากนั้นจะเดินแล้วจากนั้นจะวิ่งสมมุตินะคะท่านสมมุติว่าเสียงของประชาชนไม่ได้ให้ท่านถึงจุดนั้นให้ท่านเป็นหนึ่งในฟันเฟืองในการขับเคลื่อนประเทศและต้องไปทำงานกับคนอื่นๆที่ท่านอาจจะมองว่านักการเมืองมืออาชีพหรือนักการเมืองที่มีสีนั้นสีนี้ท่านอยู่กับเขาได้ไหมคะก็แบบนี้ทั้งหมดนี่นะครับผมรอให้ประชาชนตัดสินใจเลือกให้ผ่านการเลือกตั้งก่อนเพราะว่าคุณเข้าใจมาการเมืองก่อนเลือกตั้งกับการเมืองหลังเลือกตั้งไม่เหมือนกันแล้วคุณต้องมีเหตุผลว่าทำไมคุณต้องไปร่วมแล้วเขาจะยอมรับนโยบายคุณหรือเปล่ามันมีการคุยกันอีกหลายโยกแต่ว่าวันนี้เราอย่าดูถูกประชาชนให้ประชาชนตัดสินเราก่อนเพราะผมเนี่ยตั้งใจไว้แล้วถ้ามีกิจการยุบสภาเมื่อไหร่ผมจะเอานโยบายออกมาตีแผ่ให้ประชาชนเข้าใจว่าถ้าเรื่องภาคเศรษฐกิจชีวิตคุณจะดีขึ้นยังไงประเทศจะดีขึ้นยังไงคือไม่ว่าประชาชนจะไว้วางใจท่านแค่ไหนท่านจะไม่เปลี่ยนไปและจะไม่เปื้อนสีเทาใช่ไหมคือแบบนี้ชีวิตผมนะคุณไปเช็คดูได้ว่าตลอดรับราชการผม38 ปีผมไม่เคยมีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการทุจริตผมไม่เคยมีการตั้งกรรมการสอบสวนคุณไม่ถามทางผู้บัญชาผมหรือผู้ตามชาผมได้ผมท้าอะไรเรื่องนี้นะครับแล้วก็มาว่ากันถ้าผมคุณเข้าใจมาถ้าผมเป็นคนที่ไม่สะอาดจริงเนี่ยผมไม่กล้ามาพูดจาแบบนี้หรอกเพราะพูดของผมเนี่ยถ้าเป็นภาษานักเลงก็เรียกตีนแล้วท่านพูดแล้วมันก็เลยสร้างความคาดหวังให้กับคนที่คิดก็ลองเลือกผมดูเพราะบางคนก็บอกว่าไอ้นักการเมืองก็พูดนี่ไอ้คนนั้นเชื่ออะไรผมชื่อพลเอกรังสิตWho is a paragon of hope
defensively responsible. You see Floyd coming, you gotta know fighter out. Hands up. Trying to avoid the shots of Manny Pacquiao. Manny Pacquiao grazed him, but nothing significant in that sequence on the ropes. Legends in the making, of course, future Hall of Famers embrace as we begin the 12th and final round. Mayweather again going to ropes before still on his back foot. 2 minutes left in the fight. And even if he doesn't land. ซ้ายไม่โดนครับจังหวะนี้ ไม่ต้องนานนะ อุดรมีจุดเด่นอยู่ที่แข้งซ้ายนะครับเป็นมวยที่เตะหนักมากทีเด็ดก็คือยอดขุนพลสิงห์มหัศจรรย์ ซ้ายตั้งแถบครับซ้ายหนักซ้ายแรงครับเตะหนักต่อยแรงแหละครับหัวดขาไปครับโตโยต้าก็ อันตรายวัสดุไวไฟ ทุกคนจะต้องมีระเบียบวินัย ฉันต้องการให้ทุกคนทำงานด้วยความตั้งใจร่วมมือค้นหากล่องแดงนั่นผู้กองครับว่าไงครับคือไม่มีใครต้องการทำอะไรที่ไม่ถูกต้องนะครับเราเข้าใจดีครับ แต่ว่าเราไม่ต้องการให้ทหารไปแก้แค้นกับพลเรือนนะ ผู้กองครับพวกเราทุกคนเข้าใจดีครับผม งั้นเหรอ ไม่นะนี่เป็นความเข้าใจผิดเท่านั้นน่ะ เรามีพยานว่าเป็นทหารนะ งั้นทำไมเพิ่งมีการตรวจสอบ2 อาทิตย์หลังจากนั้นล่ะครับ เจียนเซนถ้าแกรู้เห็นเกี่ยวกับอะไรก็เก็บไปให้การด้วยนะครับ ผม ทุกคนเข้าใจดีแล้วใช่ไหม ครับผม หมดใบแอดจะเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายบุคคลในการควบคุมดูแล โอ้แย่จังเลยว่ะ ถ้าเห็นชายแปลกหน้าในเมืองให้รีบแจ้งสารวัตรทหารด่วน จะต้องปฏิบัติเช่นนี้2-3 อาทิตย์ อย่าลืมช่วยดูแลกันให้ดี มีคำถามไหม ในสมัยจีนโบราณโอหยางจื้อนักตีกระบี่ในตำนานได้ตีกระบี่ล้ำค่า5 เล่มเซิ่นหลูจี้เจ้หรูฉางฉุนเตียวให้แก่ฮ่องเต้เย่และตีกระบี่ล้ำค่าหลงเหยียนไท่เอ๋อกงปู้3 เล่มให้แก่ฮ่องเต้ชูสร้างชื่อโด่งดังไปทั่วโลกมีเสียงกระบี่มากมายที่หมายปองแต่โอหยางจื้อไม่อยากลุ่มหลงในชื่อเสียงเงินทองจึงพาภรรยาและลูกหนีจากผู้คนไปใช้ชีวิตโดดเดี่ยวเพื่อความปลอดภัยเขาใช้เวลา5 ปีนำเลือดของตนตีออกมาเป็นกระบี่ล้ำค่าที่สามารถฟันได้ทุกสิ่งให้ชื่อว่ากระบี่เซียนเซี่ยจากนั้นตระกูลโอเปลี่ยนชื่อเป็นโอหยางสืบทอดกระบี่เซียนเซี่ยกันมารุ่นต่อรุ่น ร้อนขนาดนี้นะเนี่ยมันร้อนจังเลยจริงๆไม่มีลดลงเลย
7วันที่จะได้กลับฉางอันอีกครั้งใกล้เข้ามาแล้ว เฉียนเซิ่งปีที่ 28 จักรพรรดิไทจูทรงพระประชวรเฉียบพลันสวรรคตกระทันหันเหยียนเฟิ่งซานแม่ทัพหูเปินกุมอำนาจราชสำนักทำลายคือแปรสนับสนุนเซียวเหวินจิ้งโอรสองค์เล็กในอดีตฮ่องเต้ขึ้นครองบัลลังก์สังหารอ๋องศักดินาอำนาจจักรพรรดิตกสู่มือผู้อื่นเหวินเฉิงปีที่ 4 อ๋องศักดินาเซียวอู่หยางโอรสองค์โตของอดีตฮ่องเต้อ้างการกวาดล้างคนเลวข้างฮ่องเต้เพื่อปกป้องฮ่องเต้จึงยกทัพจากทางเหนือลงใต้ 1,300 ลี้ตลอดทางวินัยกองทัพเด็ดขาดยุติธรรมทุกทิศสวามิภักดิ์มาถึงฉางอันกวาดล้างขุนนางชั่วเข้าปกครองราชสำนักตำหนักไท่ชิงเซียวอู่หยางฮ่องเต้องค์ใหม่เซียวเหวินจิ้งฮ่องเต้ผู้ถูกปลดไม่อาจทนต่อความพ่ายแพ้เผาตัวตายที่ตำหนักไท่จีในวังเรียนท่านโหศพ5 ศพล้วนไม่ใช่ห้องเต้น กู้อี้เจิ้นเป่ยโหตรวจสอบชัดเจนหรือยัง ตอนห้องเต้ผู้ถูกปลดยาววัยเคยหกล้มที่หน้าบันไดหินอ่อนขาวหน้าตำหนักด้วยเหตุนี้ฟันกรามซ้ายบนหักขาขวาก็ทิ้งรอยกระดูกร้าวไว้พวกนี้ในวังล้วนมีบันทึกแม้ศพพวกนี้ดูหน้าตาไม่ออกแล้วแต่อาการบาดเจ็บ2 แห่งนี้ตรวจสอบได้ไม่ยากท่านโหสิ่งนี้เพิ่งเอาออกมาจากท้องคนตาย ของสิ่งนี้โผล่มาจนได้ นี่เป็นแผนที่ตั้งใจวางไว้ พวกเขากำลังประกาศศึกต่อเซียวอู่หยาง ทหารในสังกัดของหลี่หลงจิงแม่ทัพพิทักษ์เมืองยอมจำนวนหมดแล้วแม้ในเมืองจะมีการต่อสู้ประปรายแต่ไม่ต้องกังวล เมืองหลวงทั้ง 12 ประตูถูกควบคุมหมดแล้ว เรากำลังตั้งค่ายที่ทิศใต้และทิศตะวันตกเฉียงใต้ ทั้ง2 ทิศบวกกับภาคเหนือทั้งหมดล้วนอยู่ในการควบคุมของทัพเรา ทัพเหนือไม่ต้องกังวลพะยะค่ะ เหยียนเฟิ่งซานกับกองทัพของเขาล่ะ ถวายบังคมฝ่าบาท สถานที่เกิดเหตุที่ตำหนักไท่จีตรวจสอบแล้วฮ่องเต้ผู้ถูกปลดเซียวเหวินจิ้งไม่ได้ตายในกองเพลิง นี่คือสิ่ง
ที่ควักออกมาได้จากท้องศพหนึ่งในที่เกิดเหตุตำหนักไท่จี รูปแบบของป้ายคำสั่งฟาบาทน่าจะทรงเคยเห็น หยิบยืมภาพยนตร์ร่วมกับล้มละลายโปรดักชั่น นะโมนมัสการข้าพเจ้าจะขอน้อมเกล้าขึ้นเหนือเสียงสิโลรสด้วยดวงใจข้าพเจ้าปรีเพลมปราโมทย์มโนสารสีวันนี้เป็นวันดีสีวันพนาวัน หมอจะเริ่มทำขวัญแล้วนะพ่อนาคเอ๋ย เรียกฉันมีอะไร ทำไมอ่ะ เอาเมื่อกี้บอกพ่อนาคเอ๋ย จะยินด้วย ไม่จะเรียกพ่อนาคหมายว่าเรียกพ่อนาค เขาเป็นผัวแม่ผมอยู่ เป็นผัวแม่เขา ใช่ครับ เมียเราเลย ครับผม เอ้าไปถามเขาทำไมเราอยู่กินด้วยกัน กินข้าวหม้อเดียวกัน แล้วไปเอาเขาเป็นเมียทำไมเรา อ้าว ได้ยังไงเนาะ มันเป็นของธรรมดาของเรื่องผัวเมีย หมอที่พูดหน้าถีบปาก หมอสอนอยู่ก็สอน การทำขวัญต้องใช้เวลามาก ครับผม บางทีก็ใช้เวลา17 ชั่วโมง บางทีก็18 19 ชั่วโมงหรือว่าไม่21 ชั่วโมงอะไรเงี้ย ขอสัก3 ชั่วโมงแล้วผมนัดเพื่อนกินเหล้า ไม่ได้ลูก เราจะบวชแล้ว ก็สั่งลาพ่อสั่งลา ไม่ได้เดี๋ยวเสียเลิกเสียยาม ยังไงก็เปลี่ยนอริยบทได้ถ้าหากว่าเมื่อยนะเพราะมันใช้เวลานานจะสบายตามสบาย เอาละตอนนี้หมอจะเปื่อย อะไรอ่ะ มันเปลี่ยนเยอะเกิน ก็ตามสบายที่หมอบอกไง โอ้ยมันสบายเกิน นั่งขัดสมาธิก็ได้ลูกเอ้ย โอ้ยดู หมออีฉันเปลี่ยนได้ไหมคะ ทำไมเมื่อย เน็บกินค่ะ เอาเปลี่ยนได้จ้ะ ทำไมไม่นั่งนี่ไม่สวยเอา โอ้โห เอาเป็นท่าเก่าเอา โอ้ยเดี๋ยวเขาดูว่างานฉันเรียกขนมถังแตก แทบจะออกมาโบกแท็กซี่ แหละพ่อหมอเห็นมิเตอร์ฉันเหรอ เอาละตั้งใจนะ พอหมออยากถูกจะลดราคาค่าทำขวัญให้เรา พ่อนาคเอ๋ยยามที่แม่เจ้าตั้งท้อง แม่เจ้าต้องทรมานต้องอดเปรี้ยวอดหวาน อดมันอดเผ็ดแถมพ่อของเจ้าก็ยังอด อะไรฮะอดกินแกงเผ็ดกับแม่เจ้านะพ่อนาคเอ๋ยยามแม่เจ้าตั้งเถอะหมออย่าบอกแวกเด็ หมอมีสมาธิมันลูกผิดพลาดเขาครับ ยามแม่เจ้าท้องได้5 เดือนจะคลอดจะเคลื่อนก็แสนลำบากจะนั่งจะนอนก็แสนยากพอเจ้าคลอดออกมาเจ้าก็ร้องแหวแล้วเจ้าก็ร้องไห้ไปหยุดเป็นลูกของแม่ชุ่มชื่นแม่ชุ่มชื่นเขาเป็นคนสวยหน้าตาดีแม่ชมชื่นเขาตอนเจ้าสาวเป็นคนสวยนะ จ้ะแม่นั้นสวยจ้ะ หน้าตาของเจ้าไม่เหมือนพ่อเลยนี่ เหมือนแม่ครับผมหล่อเหมือนแม่ เหมือนแม่ก็ไม่ใช่หน้าตาอย่างนี้ เอาเหรอ คงจะเหมือนพ่อแต่ก็ไม่เหมือนคุณแสนนะแต่ว่าเนาะแม่ต้องมีผัวหลายคนนี่หน้าตาเพราะหน้าก็แหมดูขวาดูซ้ายก็ละไม้มาทางหมอเหมือนกันหรือจะเป็นลูกพ่อ หมอครับตกลงมันยังไงแน่ครับ ไม่มีอะไรหรอกไปชมชื่นกับหมอเนี่ยนะคือเรามีสัมพันธ์กันแค่ภายในไม่ได้ภายนอกหรอก โอ้ไม่มีภายนอกให้ภายในพ่อมาใหม่ เดี๋ยวหมอภายในหนักกว่าภายนอกนะ คือก็คนรู้จักกันเขาเป็นคนสวยอะนะที่เรากันเองอะนะ ไม่ต้องพูดถึงเรื่องเมียเก่ามันเลิกไปแล้ว เลิกไปแล้ว มันจบสิ้นไป ก็จะพูดถึงเรื่องคนใหม่ใช่ไหม ใช่พ่อเราตกลงว่าฉันเป็นลูกใคร ก็ลูกพ่อไงลูกพ่อแต่ไม่จำเป็นต้องนามเหมือนก็หรอกมันนามไม่เหมือนพ่อใช่มันไปทั้งแม่ทั้งญาติทั้งแม่นู่น โอ้ญาติแม่
สามารถจับตัวได้แล้วนะครับ คนที่คอยบอกพิกัดทหารไทยให้กับฝั่งกัมพูชา โดยสามารถจับได้นะครับที่
นี้เรานำเมื่อกี้เราตบมือใช่ไหม ครับพี่ เป็นการให้จังหวะ ใช่ครับ มันก็คือเครื่องดนตรีธรรมชาติ มือของเราก็เป็นหนึ่งในเครื่องดนตรีประเภทให้จังหวะเหมือนกันได้ ให้จังหวะกันได้ ครับ ไม่เอาอาวุโสดูหอมไม่ได้ ไม่ได้เพราะหอมมาแทนเก๊กหอมมาแทนเก๊ก ถูกแล้วหอมมันเด็กกว่ามันต้อง ใช่ เรียกกิ๊กเฉยๆด้วย ยังไงก็ไม่กลับ พี่ภูผมรู้ พี่อยากจะอวยพรแต่พี่กิ๊กอยู่พี่ไม่กล้าพูด อยาก ไง ให้พี่กิ๊กอยู่รอดปลอดภัยสุขภาพแข็งแรง เขาไม่ได้ไปลบเฮ้ย เอาเลยฮะขอให้พี่กิ๊กหายดีๆ โอเค หายไว อ่า ๆหายขาด พี่เจ้าของเราครับ สวัสดีครับผมขอให้ปากกิ๊กของผมนะฮะหายไวๆแข็งแรงแซงนักมวย นี่ นะฮะแล้วขอให้มีบ้านอยู่มีรูแหย่มีแรงนะครับผมตอนนี้สุขสบาย เฮ้ยร้องไห้เหรอร้องไห้เฮ้ยร้องไห้ เรื่องยาวแล้วเรื่องใหญ่แล้ว นี่คือความในใจของพี่สาวผม คนเรานะที่เขาบอกว่าแกล้งทำเป็นทะเลาะกันจริงๆเนี่ยคนที่แคร์พี่กิ๊กมากที่สุด ถูกต้อง คือคนนี้ ซีรีส์เกาหลี โอ้โห โอ้โหพังภู อันนี้ร้องไห้หรือลาดฮะ เห็นหยิบมาจากข้างล่าง ก็ได้รับข่าวก็ตกใจอยู่เหมือนกัน เห็นแกล่าเริงอะไรเงี้ยแบบว่าโอ้โหแบบอยู่วันนึงแกผ่าคออะไรมันคือมันตกใจอ่ะ มันมาไวไป มันเร็วมันช็อกไหนๆก็ผ่าคอแล้ว ให้หมอผ่าปากด้วยนะให้หมอผ่าปากด้วยนะ เย็บเลยหมอเย็บ ชายหลายคนถือปืนไรเฟิลและคราดเดินลุยผ่านทุ่งข้าวสาลี พวกเขาหวังว่าจะยังไม่สายเกินไปที่จะช่วยเหลือเด็กๆ ชายชราคนหนึ่งสะดุ้งตื่นขึ้นมา เขามีชื่อว่าพอล ถึงแม้ตอนนี้ เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นที่ประเทศเดนมาร์กในยุคของลาวไวกิ้งบนยอดเขาสูงแห่งหนึ่ง มียักษ์ตัวใหญ่กำลังเล่นกับลูกน้อยของมันอย่างมีความสุขเด็กคนนั้น ยากที่จะจินตนาการได้เลยว่า เขาที่ยังหนุ่มขนาดนี้จะเป็นมือสังหารที่ปลดเกษียณมาหลายปี ทุกวันเอาแต่ฟังเพลงร็อกดื่มชานม แล้วก็หมอลอย ในฐานะคนที่วงการนักฆ่าทั้งหมดให้ความเคารพว่าเป็นช่างเครื่อง แม้จะเกษียณแล้ว แต่เขาก็ไม่เคยประมาทเมื่อออกไปข้างนอกทุกครั้ง เขาก็จะเปิดระบบป้องกันบนเรือ เพื่อป้องกันศัตรูโจมตีอย่างกระทันหัน ชายที่ชื่ออาร์เธอร์คนนี้มักจะไปเยือนเนินขนมปัง ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ไปก็น้อยไปเถอะหากพูดถึงเรื่องการตัดหัว ก็มีกฎเกณฑ์อยู่มากแล้วเชียวหากไม่ระวังเพียงน้อยนิดก็อาจจะทำผิดได้ง่ายๆ สมัยก่อนปรมาจารย์ของข้าไม่ถึงไม่จะฆ่าผู้มีชื่อเสียงเรื่องลือ มีครั้งหนึ่งที่สหายสนิทของเขาได้กระทำความผิดเพราะป่วยเป็นโรคระบาด จึงถูกพาตัวไปตัดหัวในที่รกร้าง จะได้สะดวกต่อการฝังในทันทีด้วย แต่คนอย่างปรมาจารย์ข้าน่ะใจอ่อน จึงกล่าวกับเขาว่า เจ้าไม่ต้องกลัวไป ข้าจะตัดเพียงเชือกของเจ้า อีกเดี๋ยวเมื่อเชือกขาด เจ้าก็หนีไปซะ ห้ามหันหลังกลับเด็ดขาด นักโทษผู้นั้นว่าเชื่อฟังอย่างดิบดีถ้าทำที่เชือกขาดก็วิ่งไปข้างหน้าอย่างไม่คิดชีวิตเพราะกลัวว่าน่าจะถูกจับกลับไปอยู่ในกองทัพตายอีกเขาอาจจะวิ่งให้วิ่งหนีบ้างไปในทันทีแบบนั้น ผู้หญิง แล้วเขาก็ใช้ชีวิตผ่านไปอีก10 ปี จะว่าบังเอิญก็บังเอิญ ท่านอองสามได้ผ่านเรือนของสหายผู้นั้นอีกครั้งเพื่อทำธุระด้านนอก กลับคาดไม่ถึงเลยว่า
ช่วยสามีของข้าไว้ ขอบคุณท่านอ๋องสามหยินที่ท่านไม่ฆ่าข้า มานี่สามีของเจ้าถูกฆ่าตัดหัวไปตั้งแต่เมื่อ10 ปีก่อนแล้ว แรกเริ่มที่ท่านอ๋องสามพูดไปเป็นแค่การปลอบเท่านั้น แต่กลับทำผิดมหันต์มีเพียงคนตายต่อหน้ากิโยตินเท่านั้น เมื่อตัดหัวยามพระอาทิตย์ขึ้นเหนือหัวแล้ว ก็ไม่อาจหวนคืนสู่สวรรค์ได้ เพชฌฆาตพิฆาตโทษ แล้วภายหลังเล่า ภายหลังนั่นเหรอ อยากฟัง ส่งเงินมา ส่งเงินมา โอ้ยเซ็งเลย โอ้ย มีที่ไหนเขาเล่าไม่ แค่ ฟรี นี้ กั ก็ นเล่า เก็บตังค์อะไร อุต กัน ส่าห์นั่งฟังไปดีกว่า ชิบเป๋ง เหลือเวลาไม่มาก อาจารย์จะเริ่มแล้วอะ อาจารย์บอยบินนั้นสิเขาติดตามตราบชั่วนิรันดร์ นี่นั่งมาตัดหัวเลย อาจารย์บินอาจารย์ ตัดเลย ตราบชั่ว ตัด นิ หัว รัน เล ดร์ ย อาจารย์จัดการ โยนเนี่ยโยนไปตัดหัวไปเลยนั่งมา เก่งอยู่แล้วเอาไว้ให้เป็นเยี่ยงอย่างสุดตายซะน่ากลัวน่ากลัวอาจารย์ ตัดหัวไปเลยตัดหัวไปฟ้าใสตัดไปสิ นางมันตนนี้มือตะแกหลอกลวงเด็กสาว วันนี้จะต้องตัดหัวต่อหน้าประชาชีเชื่อไก่ให้ลิงดูช่วยหน่อยช่วยหน่อยนี่ตา นี่ไปเลยตัดไปเลยไป ดื่มยอมใจแล้วจัดการเลย เอาเลยจะหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวช้าสิมีดกระเด็นไปโน่นแล้ว ว้ายโอ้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 ยเท้ามีคนมาดูเข้ามาจะปล่อยหัวขโมยตรงนี้ไปไม่ได้ประหารเดี๋ยวนี้เฮ้ยกิการนักอ่ะเฮ้ยเก่งบ้าบออะไรแล้วรีบไปช่วยสิ อาจารย์ เฮ้ยจะเชียร์จัง จับโซ่เหล็กนางไว้ เฮ้ยโย้ยโอ้ยโดนผู้หญิงถีบเต็มๆเฮ้ย อาจารย์ เสียศักดิ์ศรี ตกลงท่านไหวหรือเปล่า เฮ้ยไม่เอาไว้แล้วแบบนี้เอาละโอ้โหโอ้โหเล่นของมีคมเหรอ
ในลานประหาร หัวขโมยเหล่านั้นเผาตัวเองตายอย่างไม่มีปีมีขลุ่ยไม่ได้ทิ้งร่องรอยใดๆไว้ เห็นได้ชัดว่าพวกเขาเตรียมการมาเป็นอย่างดี นี่ไร้สาระเพลงลานี้เจ้าไปใต้เท้าหรือว่าข้าไปใต้เท้ากันแน่ให้เจ้าไปใต้เท้ากับผู้ตัดสินไปเลยข้าหัวโดอยู่นี่ก็บอกว่าไปกบ แต่เท้าการตัดหัวในวันนี้เป็นคำสั่งของท่าน หากหัวขโมยเหล่านั้นยังมีพวกเหลืออีกจริง ๆ แล้วก็ท่านว่าเขาจะมาหาผู้ใด เขียนลงไปเพิ่มใต้เท้าชิวเห็นแก่ชาวบ้านมีความประสงค์จะจับหัวขโมยร้ายที่เหลือให้ได้ และจะนำกระโหลกของหัวขโมยแขวนไว้ในเมืองเป็นเวลา3 วันเพื่อเป็นการเชือดไก่ให้ลิงดู และคดีนี้ก็มอบให้เสียรับผิดชอบเสีย ขอรับ แป้งเปียกไม่เหนียวเลย เสร็จแล้วเร็ว เสร็จแล้วเหรอไป อาจารย์ ท่านดูสิ คนเหล่านั้นทำอะไรก็ไม่รู้ แปลกพิลึกนะ ฟังหน่อยข้าสายตาสั้น แปลกอะไรกัน เห็นว่ายังไง เจ้าไม่เห็นแล้วว่าพวกนี้คือคนที่อาจจะเป็นลูกค้าได้นะ คนที่อาจเป็นลูกค้า ฮะ ไอ้นี่น่ะเหรอฮะนางหนูเบาเสียงหน่อย เดี๋ยวท่านพ่อข้าก็ตื่นหรอก อย่าตกเลย อาจารย์ ทั้งแบกทั้งหามอ้าวหยุดทำไม คุณหนูใหญ่ พวกเราถึงแล้วเจ้าค่ะเอ่อฮะคุณหนูฟู่ค่อยๆนะเจ้าค่ะเฮ้ยมันน่าจะฝนตกมั้งบ้านนอก เจ้าย้ายของก็ระวังด้วยล่ะ ของข้ามีแต่ของล้ำค่า อย่ากระแทกกระทันเชียว พวกเจ้าไม่มีปัญญาจ่ายแน่ ท่านพ่อ เราถึงเดือนแล้ว ในที่สุดก็กลับถึงเรือนแล้ว อาจารย์ ข้ายังรู้สึกแปลกอยู่ดี เปิดหน่อย แปลกไม่แปลกอะไรกัน จัดการเรื่องสำคัญ ท่านพ่อ ดูท่าทางเสแสร้งเป็นผีสางนางไม้เช่นนั้น อย่างกับคนเสียสติแน่มันจะมีประโยชน์อะไรอ่ะ อย่าพูดจาลึกเถอะนะ ระวังปากด้วย หากลบหลู่เทวดาขึ้นมาก็อย่าไปโทษข้าก็แล้วกันกิ้ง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  สงกระใสขอดูหน่อยทำอะไรของเขาอ่ะ จะว่า เชิญ ตะวันออกหันสู่ราชาหวัง ตะวันตกหันสู่ราชินีหวัง ผู้คุ้มครองอยู่ตรงกลาง โอ้ก่อกำเนิดถูก เป็นยังไงบ้าง เฮ้ย ฮะอาจารย์เจ้าจะเอาเงินเจ้าก็จะเอาเช่นกันเหรอ ข้าขอแทนอาจารย์ข้าต่างหากเร็วเข้า โอ้เอ้านี่อ่ะ เจอแล้วที่นี่แหละ จากสถานที่แห่งนี้หน้าหลัง309ขุดได้ เร็วมาตรงนี้ขุดเลยขุดเลยเร็วขอบคุณมากไม่เป็นไรเชาะขุดแล้วทำไมท่านถึงให้เงินนางเยอะขนาดนั้นน่ะอาจารย์แม่เจ้าเงินเยอะขนาดนี้ประเดี๋ยวพวกเขาทำเสร็จแล้วท่านก็ไปเองเถอะโอ้โถเอ้ยต่อไปเจ้าก็เป็นผู้รับหน้าที่ทั้งหมดแล้ว อาจารย์เองก็ควรจะเสวยสุขบ้างจริงหรือไม่เช่นนั้นมอบให้เป็นหน้าที่ข้าแล้วก็เจออะไรไหมเห็นมีอะไรเลย อันนี้แค่นี้เองเหรอ ใช้หมดก็ให้ใหม่ไง ทำไมถึงมีแมลงได้ล่ะอะไรกันเนี่ยโอ้ยอะไรกันเนี่ย อาจารย์นี่มันดูไม่ชอบมาพักก่อนนะเจ้าค่ะ เยอะมากเลย ท่านดูสิเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้ว ไหวแล้วใครขยับไปหมดแล้วไม่ไหว เจ้าแสบจะเรียกพวกมันมาท่านเองไว้เลย แสบปวด
ดูข้านะนี่ต้องบังอย่างนี้ก่อนนะกดอาจารย์ไม่ได้สอนให้ทำอย่างนี้ซะหน่อยอ่ะ ทำไปเถอะนะอย่าเถียงอาจารย์ท่านกลับมาแล้วเหรอ พวกเจ้า2 คนเข้ามา อาจารย์เป็นอะไรไปเหรอ เขาทำผิดกฎต้องห้าม ก็เลยไม่สบายใจนะสิหากมีเรื่องร้ายแรงอะไรเกิดขึ้นกับญาติสนิทชิดเชื้อของเขาแล้วก็ อาจารย์ก็ไม่ได้มีคนสนิทนี่ สวยแล้วพวกเราดีกว่าอาจารย์ลือกันว่าหากทำผิดกฎไม่เพียงแต่จะมีเคราะห์ร้ายมาเยือนยังจะมีผีสาวมาตามรังควานอีกด้วย มันเป็นเรื่องจริงเหรอครับเพชฌฆาตอย่างเราข้าเพียงแต่คนใจคอโหดเหี้ยมอำมหิตเท่านั้น เจ้าจะกลัวสิ่งใดไป อาจารย์ถึงพวกเราจะไม่กลัวพวกเขาแต่พวกเขาก็กลัวพวกเรานะขอรับเดินอยู่บนถนนน่ะก็ไม่มีใครกล้าคุยกับพวกเราอ่ะ ต่อไปพวกเจ้าจะเข้าใจเองจริงสิเรื่องที่มอบหมายให้พวกเจ้าจัดการเรียบร้อยแล้วหรือยังได้ยินมาว่าเขาทำศีลเลิกทำผิดกฎต้องห้าม บนมือของเพชฌฆาตเต็มไปด้วยชีวิตคนทั้งนั้นเลยนะวิญญาณอาจจะตามอาฆาตเอาชีวิตเขาอีกนะ ตาที่อย่างนี้พิลึกเกินไปอ่ะอับโชคนักเชียวแต่คนนั้นตัวหญิงผู้มีตาดำได้นี่พิลึกจริงๆเลยไปชาวบ้านทั้งหลายเสียสีลงโทษคนชั่วเป็นผู้มีใจกว้างขวางไม่เชื่อในผีสางเทวดานักโทษหญิงตาดำคู่จะต้องมีอะไรไม่ชอบมาพากลเป็นแน่ข้าเสียสีจะต้องพิสูจน์ทุกอย่างว่ามันไม่เป็นเพียงสิ่งสมมติเสียงภาคนี้เป็นของบริษัทโมซี่มีเดียปักกิ่งจำกัดขอสงวนลิขสิทธิ์ แฟนหนังใจหายทีมภาคพันธมิตรอำลาวงการปิดตำนาน33 ปีทีมภาคพันธมิตรเขาจะเอา GTR แถมโรเล็กเรือนหนึ่งด้วย จะเอา GTR ถ้าคุณโตมากับหนังภาคไทยต้องเคยได้ยินเสียงของทีมพันธมิตรที่สร้างตำนานไว้มากมายจากยุค 90 ถึง 2000 เป็นทีมภาคที่สร้างเอกลักษณ์ด้วยมุกตลกสุดฮาและเสียงภาคที่เข้าถึงทุกวัยไม่ว่าจะเป็น Rush Hour บอกไอ้นี่ทีว่าผมอยากแกปอบอก Bad Boys ชกมวยแล้วเป็นหรือเปล่าฮะที่จะรู้เรื่องไหม คนเล็กหมัดเทวดาหนังจีนฮ่องกงอีกมากมาย เสียงที่เราคุ้นเคยจากน้าโต๊ะน้าติ่งอาเกรียงและอีกหลายคนได้ทำให้หนังหลายเรื่องกลายเป็นตำนานแม้แต่คนที่ดูซับไทยยังอยากลองฟังเวอร์ชันภาคแต่เมื่อยุคสตรีมมิ่งมาถึงกระแสการดูหนังซับไทยเพิ่มขึ้นและผู้สร้างเริ่มต้องการการพากย์ที่สมจริงมากกว่ามุกด้นสดทำให้พันธมิตรต้องลดบทบาทลงไปเรื่อยๆถึงแม้ตำนานจะจบลงแต่เสียงของพวกเขายังอยู่ในความทรงจำเสมอแล้วคุณล่ะคิดถึงหนังภาคไทยของพันธมิตรเรื่องไหนที่สุดคอมเมนต์มาบอกกันกดติดตามจับตาดูหนัง สนามบอลก็ไม่ต่างอะไรกับสนามรบมึงจำเอาไว้เฮ้ยเอาไหมเอาอีกไหมยอมแล้วพอแล้วไม่ต้องแข่งแล้วกูยอมแพ้ยอมแพ้แล้วพวกเรายอมแพ้แล้วยอมแพ้
คือสรีระสังขารของพระอาจารย์ท่านหนึ่งที่ท่านบอกไว้ว่าเมื่อท่านมรณภาพไปแล้วไม่ต้องเผาเพราะเมื่อถึงเวลาสรีระของท่านจะลุกไหม้ขึ้นมาเองด้วยอำนาจเตโชธาตุที่นี่คือวัดปิดผิวนารามตำบลหนองบัวอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองหรือที่หลายๆท่านรู้จักในนามของสร้างแก๊สสลักคนยินท่านนี่เมื่อสุนัขสองตัวนี้แย่ง พี่คะ ได้ข่าวว่าอยากมาฉุดเหรอคะ สมัยนี้เนี่ยฉุดไม่ได้แล้วนะคะ ถ้าฉุดเนี่ยเดี๋ยวจะโดน
สมมุติยกตัวอย่างสักแบบคนละประโยคผมอยากฟังเป็นบุญผมนะได้ฟังสด เทพอยู่สวรรค์มารอยู่ภพมารคนอยู่บนโลกสามพิภพแยกกันบำเพ็ญต่างเคารพในกฎแห่งกรรมมุกแก้วแห่งมารบันทึกพลังบำเพ็ญมารทั้งภพทุกพันปีในคืนวันเพ็ญเดือน7เป็นเวลาจุติของเทพและมารใกล้เลิกจุติพันปีภพมารอาจจะก่อเรื่องผู้ตูอยู่ห่างภพมารเพียงชั่วลัดนิ้วแม้เป็นเมืองเล็กๆก็ควรล้อมคอกไว้ใครจะอาสาปกป้องผู้ตู ผู้น้อยขออาสาคุ้มกันผู้ตูจากภัยร้าย ไม่เกรงใจหุ่นไล่ขาท่านมันลองท้าทายมาเฮ้ยปีศาจมา เพื่อมีความชอบนะ
สีทอง ลำแสงสีทอง จะเป็นเทพ เทพเข้าพบมารไม่ได้ เขาจะเป็นเทพมากมาย อืมถึงวันที่เจ้าต้องทำบุญทานโทษแล้ว แฮนด์เมดดิสทริบิวชั่นภูมิใจเสนอจงขุยศึกเทพฤทธิ์พิชิตมารที่เสียงภาษาไทยด้วยพันธมิตร ตั้งแต่เหนือจรดใต้คนมี3 จิต 7 ขวัญไร้ขวัญชีพไม่ก่อไร้ชีพขวัญไม่กล้า ขวัญคือรากฐานของดวงจิต 7 ขวัญคือกิ่งก้านของชีวิต 7 ขวัญคือชีพจรจากหัวจดเท้าทั้ง 7 ของมนุษย์หมุนเวียนโดยมีลมปราณ เพราะอะไร เราจึงรู้สึกว่าจิตใจเสื่องซึมไม่กระปรี้กระเปร่า พี่ชายท่านนี้ ท่านถามได้ดีมาก กูถามเมื่อไหร่แล้ว ก็กูจะถามมึงเดี๋ยวนี้มึงมาให้กูถามดิ ง่าวเหรอ นี่คือลักษณะของคนขวัญหายหน้าจะเป็นอย่าง ขวัญ เงี้ย ข้าไม่ได้หาย กูตบซะให้หายเลย โอ้ 7 ขวัญคืออะไร ขวัญแห่งหญิง ขวัญปัญญา ขวัญปราณ ขวัญแรง ขวัญกลาง ขวัญกล้า แล้วก็ขวัญ แล้ว ใจ ขวัญของเรียนอยู่ไหน อยู่แสนแสบ รวมแล้วเรียกว่าขวัญทั้ง 7 คนเสีย3 ขวัญนั้นจะต้องตาย โอ้แรงมากเลย ช่วงนี้กะลียุคด้วย พี่น้องจะไปไหนควรจะระวังนะ หากถูกปีศาจสูบขวัญไปแล้วจะทำยังไง ถามเราแล้วเราถาม ครูตอบว่าต้องกินยา นี่คือยาคุ้มขวัญ สูตรประจำตระกูลข้าปู่ของปู่ของปู่ข้าเป็นคนคิดค้นสูตรนี้ ใช้สมุนไพร300 ชนิดปรุงขึ้นมาคุ้มขวัญปกป้องจิต ถ้าอยากกินปุ๊บตังค์จะหายจากกระเป๋าปั๊บ จริงเหรอ ต้นเสียงอยู่ไหนวะว้ายคนหรือตู้ไปรษณีย์มารอให้เขาหย่อนจดหมายเหรอพี่ จดหมายป้าแก แดดดึงมาเลย โอ้จุดโฟกัสคือตรงนั้น เมียข้าแดะอย่างเงี้ยไม่รู้ได้ไหมลองตรวจดูหน่อยดิ พี่สงฆ์วันนี้คนเยอะ เอาไว้คนน้อยๆค่อยมาตรวจดีไหมกูกลัวกูพลาด เฮ้ยเห็นนมเมียกูได้วันไหนตรวจเดี๋ยวนี้เลย ตรวจเดี๋ยวนี้เลยเหรอแต่ว่า ตรวจซะ คือ อย่าให้กล้าโดนผัวข้าตบอะไร ตรวจเหลว ทำผิดคนหรือเปล่าเนี่ย เหลวทั้งตัวเลย จุดโฟกัสคือตรงนี้ โอ้โหเละเลยอ่ะ ของพี่มันหลบในหายทั้งยวงเลยนะพี่ บอกแล้วว่าไม่เกี่ยวกับข้าเลย มึงว่ากูหมดทั้งยวงเลยเหรอ เพราะทำไม่เจอเลยอะเดี๋ยวมึงมาเหรออะไรเล่ามาให้กล้าตรวจเอง พอบอกผมจะรับไม่ได้ หยุดนะ จะเป็นใครอ่ะ จงหลิง นางเป็นผู้หญิงของข้าเองอะ เฮ้อเจ้า ช้าหรือเร็วข้าก็ต้องเป็นผัวเจ้าอยู่แล้วโอ้ย หน้าด้าน ด้านได้อายอ เอา ด มือมา นี่จ้ะมึงเอามือกูตบกู ฟังให้ดี ข้าตบเขาได้ เจ้า ตบไม่ได้ ใช่มันก็เห็นอยู่แล้วนี่ ตรงหลิงพี่เจ้ากลับมาแล้ว พี่กลับมาแล้ว ไป ไปละเรื่องของเราจบแค่นี้ ดวงแก้วแห่งมาร พี่ ลูกพร้อมกัน พี่เมียในอนาคตพี่ โอ้โห ปีศาจอะไรทำท่านบาดเจ็บเนี่ย เฮ้ย ไม่สนใจความห่วงใยกูเลย เอ้าท่านเทพ โอ้ทัดเท่ กรุงเทพ มาดื่มน้ำทิพย์ซะบำรุงพลังเจ้าขุยดวงแก้วแห่งมารอยู่ในนี้ แต่จิตธรรมของชาวฮู้ตูที่หายไป ต้องรีบช่วย ทุกคนภายใน7 วัน แปลว่าเสร็จงานนี้พี่ข้าจะได้พักใช่ไหม ตอนนี้เป็นช่วงสำคัญที่สุด พวกมารไม่เลิกราแค่นี้แน่ฮู้ตูจะปลอดภัยหรือไม่ ก็อยู่ที่เรารักษาดวงแก้วแห่งมารได้ไหม ได้โปรดปล่อยพี่ชายข้าเถอะ ถ้าหากพี่ชายข้าถูกพวกปีศาจ ท่านเทพ น้องข้าพูดถูกแล้ว พวกมารร้ายกาจมาก มนุษย์อย่างเราจะชนะมันได้ยังไง แต่ท่านบอกว่าท่านมีเคล็ดวิชาปราบมารที่ชนะได้แน่นอน และเมื่อถึงเวลาท่านจะสอนให้ข้าว่าแต่ว่าตอนนี้ถึงเวลาหรือยัง เจ้ามีแรงแล้วเหรอ ไม่มี มีอยู่แล้ว เขาก็มีแล้วไม่มีเนี่ย
บอกเจ้าว่า เจ้าคือนักรบที่สวรรค์คัดเลือก ท่านเทพ ทุกคำที่ท่านพูดเนี่ยข้าจำขึ้นใจเสมอ พรสวรรค์เจ้าดีแต่ยังไม่ถึงเจ้าจะต้องฝึกปืนเพื่อผู้หญิง 1 ปีก่อนหน้านี้ เ
ได้ยังไงทำไมข้าจำอะไรไม่ได้เลย Hey, welcome. เ
พวกเราไม่เคยหยุดบำเพ็ญ อาศัยการบำเพ็ญเท่านี้ไม่มีวันเต็มมุกมานหรอกแต่พระเจ้าก็สามารถไปสู่วิญญาณมนุษย์มาหล่อเลี้ยงมุกมานนี่เป็นทางลัดทำให้พลังของมุกมานสมบูรณ์ มันผิดกฎสวรรค์เหรอข้าไม่อาจทนความเย้ายวนดวงแก้วแห่งมารพลังรุดหน้าอย่างรวดเร็วจนข้าเห็นเจ้าที่หู้ตูข้าจึงได้สติ เทพจะเอามุกมานไปทำไม มุกมารดวงนี้ คือสนามพลังที่กล้าแกร่งสุดในสามภพหากเขาได้ครองมันใต้ล่าจะปั่นป่วนคนมารล้วนพินาศ หลอกใช้ข้าข้าไม่ใช่มาร ผู้ถูกชิงวิญญาณล้วนบริสุทธิ์แต่เหล่าปีศาจในภพมารของข้าก็บริสุทธิ์ข้าละเมิดกฎสวรรค์สมควรรับกรรม ขอโทษครับที่บ้านคุณมีแก้วเยอะไหมครับ มีแก้วเยอะทำไมอะคะ เพราะว่าผมจะเทใจให้คุณหมดเลยครับผม ไทยเอาระบบขีปนาวุธมาติดรถกระบะ และที่คุณเห็นไม่ใช่ขีปนาวุธต่อต้านโดรนธรรมดา มันคือการเอาอีกล้า S 2 กระบอกประกอบเข้าแท่นยิงเดียวกัน และเรียกมันว่าจิกิตขีปนาวุธต่อสู้อากาศยานระยะใกล้ โดดเด่นที่ความคล่องตัวบนรถกระบะโตโยต้าไฮลักซ์ ใช้น้ำเติมรวมกับน้ำมันเพื่อทอดปลาท่องโกวิธีการ โจรคนนี้ถูกขังอยู่ในคุกมานานถึง 2 ปี และวันนี้คือวันพ้นโทษของเขา แต่กลับไม่มีใครมารับเขาเลย ที่แปลกกว่านั้นคือเขาไม่ได้เศร้าแม้แต่น้อย ตรงกันข้ามเขากลับเต้นด้วยความดีใจ เพราะเขากำลังจะกลายเป็นมหาเศรษฐี ก่อนเข้าคุกชายคนนี้กับเพื่อน ได้ขโมยเพชรมูลค่า$20 ล้านทันทีที่เขาหยิบเพชรขึ้นมาตำรวจก็โผล่มา และล้อมจับเขาทันที เขารีบวิ่งหนีอย่างสุดชีวิตด้วยความตื่นตระหนก เขาวิ่งเข้าไปในอาคารที่กำลังก่อสร้าง เมื่อรู้ว่าคงหนีตำรวจไม่พ้น เขาจึงจำใจซ่อนเพชรไว้ในท่อระบายอากาศ ตอนถูกจับเขาจำตำแหน่งที่ซ่อนเพชรไว้ได้เป็นอย่างดี เวลาผ่านไป 2 ปีหลังจากพ้นโทษ เขาก็พร้อมจะไปเอาเพชรคืน แต่เมื่อกลับไปที่เดิม เขากลับพบว่าไซต์ก่อสร้างแห่งนั้น กลายเป็นสถานีตำรวจไปแล้ว เขาทั้งสิ้นหวังและโกรธจัด ถึงกับกระทืบเท้าด้วยความไม่อยากเชื่อ เพื่อความแน่ใจเขาถามคนแถวนั้น และก็ยืนยันได้ว่าเพชรตอนนี้อยู่ในสถานีตำรวจจริงๆ ทางเดียวคือต้องขโมยเพชรออกมาจากสถานีตำรวจ เขาจึงปลอมตัวเป็นพนักงานส่งของ หวังจะใช้ลิฟต์ขึ้นไปด้านบน แต่เจ้าหน้าที่หน้าเคาน์เตอร์กลับห้ามไว้ เจ้าหน้าที่บอกว่าการใช้ลิฟต์ต้องมีบัตรผ่านของสถานีตำรวจ ในจังหวะนั้นเองตำรวจฝึกงานชื่อลุควิลสันกำลังสแกนบัตรผ่านขึ้นลิฟต์ไม่ได้ นี่คือโอกาสทองของเขา เขารีบเข้าไปช่วย ยื่นของให้เขาและแอบขโมยบัตรผ่านของลุคมาอย่างแนบเนียน หลังจากนั้นเขาไปพบเพื่อนให้ช่วยทำบัตรตำรวจปลอมขึ้นมา เมื่อกลับถึงบ้าน เขาเริ่มดูวิดีโอศึกษาคำพูดและท่าทางของตำรวจอย่างจริงจัง วันถัดมาเขาเดินเข้าสถานีตำรวจด้วยความมั่นใจและสามารถเปิดลิฟต์ได้สำเร็จ แต่ทันทีที่ประตูลิฟต์เปิดออกข้างในกลับเต็มไปด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจ เขาตั้งสติเดินเข้าไปในลิฟต์และเลียนแบบท่าทางของตำรวจคนอื่นๆ พอลิฟต์เปิดที่ชั้น 3 เขารีบออกไปตามหาเพชรทันที เขามุ่งตรงไปที่ห้องน้ำและพยายามปีนเข้าไปในช่องระบายอากาศ ในขณะเดียวกันมีนักโทษคนหนึ่งกำลังพยายามหลบหนีเพื่อไม่ให้ตัวตนของเขาถูกเปิดโปงเขาจึงเตะนักโทษคนนั้นล้มลงตำรวจคนอื่นๆรีบเข้ามาทันทีเมื่อเห็นช่องระบายอากาศที่เปิดอยู่หัวหน้าจึงถามว่าเกิดอะไรขึ้นเขารีบอธิบายทันทีว่านักโทษเพิ่งพยายามหนีผ่านช่องระบายอากาศแต่เขาจับตัวไว้ได้ทันพร้อมอ้างว่าเพิ่งถูกย้ายมาจากเบื้องบนและโชว์ตราตำรวจปลอมหัวหน้าไม่สงสัยอะไรเลยเพราะสถานีกำลังขาดแคลนกำลังคนอีกทั้งเขายังเตรียมประวัติที่ปลอมไว้อย่างแนบเนียนหัวหน้าจึงเชื่อทันทีและมอบหมายให้ตำรวจฝึกงานลุควิลสันมาเป็นคู่หูของเขาโจรคนนี้ถูกขังอยู่ในคุกมานานถึง 2 ปีและวันนี้คือ
พระเอกผู้ได้รับสมญาพระเอกตลอดกาลมีคู่ชีวิต3คนตลอดช่วงปี 2502 ถึง 2513 เขาเสียชีวิตจากอุบัติเหตุระหว่างถ่ายทำอายุ 36 ปี นิสัยของอวิชชา ตื่นได้แล้วมาบิณฑบาตจะให้ออกหรือไม่ออกเปิดประตูซะได้ยินไหมเปิดสิวะข่าวเช้าไม่ใช่ของฟรีนะยังจะเงียบอีกไปเถอะพี่ไม่มีใครออกหรอก สิ่งที่เราทำไม่ได้ทำเพื่อพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่ง แต่เราทำเพื่อเปลี่ยนแปลงและหัวใจคือประชาชน ทุกคนครับการเดินทางพวกเราในครั้งนี้คงไม่ใช่แค่การเดินทางของพรรคเพื่อไทยละแต่เป็นการเดินทางเพื่อให้พวกเราได้กลับมา เพื่อช่วยกันสร้างประเทศไทยของเราขึ้นมาใหม่อีกครั้ง วันนี้ทุกคนจะ เฮ้ย ถ้าจะซื้อติดต่อพี่ได้นะ พี่ขายให้ รู้ไหมว่าเครื่องบินโดยสารขนาด น้องคะ คะ น้องเคยเห็นผู้ชายคนนี้ไหมอ่ะ อ๋อ เคยค่ะพี่แล้วเขามากับใครอ่ะเห็นเขามาคนเดียวนะคะ ตอนนี้พวกเราเดินลาดตระเวนมากกว่า 15 กิโล ถ้าไม่อยากจะซื้อไม้บรรทัดฉากสามเหลี่ยมก็ทำแบบในคลิปได้นะครับ แต่เครื่องมือในคลิปดูแล้วก็ใช้งานง่ายนะครับ ขาส่วนหนึ่งที่ยื่นออกมานะครับ ก็เอาไว้กำหนดระยะของใบตัดนะครับ ถ้าไม่อยากจะซื้อไม้บรรทัดฉากสามเหลี่ยมก็ทำแบบในคลิปได้นะครับ แต่เครื่องมือในคลิปดูแล้วก็ใช้งานง่ายนะครับ ขาส่วน ครับคนที่มีเหรียญเขาชายคน ชายคนนี้มีไอเดียนานมาแล้ว คุณรู้ไหมว่าชีสบางชนิดต้องล้าง เ
ตังค่าอะไรครับพี่ อ๋อ ก็รายวันไง โอ พี่ เค เอกจะมากู้พี่ ทำไมกระสุนนัดนี้ถึงต้องมีขนาดยาวเกินความจำเป็น เพราะจริงๆ แล้วมันถูกออกแบบมาให้ยิงเครื่องบินเจ็ตโดยเฉพาะเพียงแค่หัวกระสุนอย่างเดียวก็มีปริมาณดินปืนมากถึง 1 กิโลกรัม ยังไม่นับรวมเจ้าตัวถังสีทอง มันคือปลอกกระสุนที่บรรจุดินขับปริมาณเกือบครึ่งกิโลกรัม เมื่อนำ2ชิ้นส่วนมารวมเข้าด้วยกัน จึงทำให้มันเป็นกระสุนที่เร็วกว่าเสียงถึง 3 เท่า เพื่อให้มันไล่กวดเครื่องบินไอพ่นได้ทัน ใหญ่และยาว คือมาตรฐานของกระสุนที่ดี และคุณเคยเห็นกระสุนที่ยาวกว่าอันนี้หรือไม่ทำไมกระสุน ภาษาลาวถอนแควว่าจังไหนน้อง ลูกแคล แล้วผู้เชี่ยวชาญล่ะ ผู้ขับตึบ เข้าที่ระวังไปว่าไง เข้าป้องกองดักแลนโลดเข้าป้องกองดักแลนโลด ภาษาลาวถอนแควว่าจังไหนน้อง ลูกแคล แล้วผู้เชี่ยวชาญล่ะ ผู้ขับตึบ เข้าที่ระวังไปว่าไง เข้าป้องกองดักแลนโลดเข้าป้องกองดักแลนโลด ภาษาลาวถอนแควว่าจัง เมื่อคืนแกเข้าไปทำอะไรในฝัน แกนั่นแหละ เมื่อคืนเข้าไปทำอะไรในฝันฉัน ยังจะมาปากแข็งอีก ฉันถามว่าเมื่อคืนแกเข้าไปทำอะไรฉันในฝัน Target truck ระหว่างที่กำลังถูพื้นอยู่นั้นหนุ่มรายนี้ก็อารมณ์ดีเต้นท่าไมเคิลแจ็คสันไปด้วยแต่แล้วเขาก็พลาดท่าเผลอเอาด้ามไม้ถูพื้นไปฟาดเข้ากับกระจกอย่างจังซึ่งความซวยก็คือกระจกบานนั้นดันเป็นตู้ที่อัดแน่นไปด้วยฝูงฉลามพอเห็นวีรกรรมของเจ้าหนุ่มหัวโล้นชายผู้พิการที่อยู่ในเหตุการณ์ก็ตระหนักได้ทันทีถึงหายนะที่กำลังจะตามมาเขาคิดในใจเลยว่าขืนอยู่กับเจ้าหัวโล้นนี่มีหวังฉันได้ซวยตายไปด้วยแน่ๆเขาจึงรีบโทรแจ้งหน่วยกู้ภัยพร้อมกับรายงานสถานการณ์ทุกอย่างให้ฟังต่อหน้าต่อตาเจ้าหัวโล้นนั่นแหละสถานการณ์เริ่มตึงเครียดเมื่อฝูงฉลามเริ่มแตกตื่นเพราะยิ่งเจ้าหัวโล้นพยายามเอามือยันกระจกไว้รอยร้าวกลับยิ่งลามเร็วขึ้นกว่าเดิมเห็นแบบนั้นชายผู้พิการจึงตะโกนถามออกไปว่านายแน่ใจนะว่าจะหยุดกระจกไม่ให้แตกได้เจ้าหัวโล้นตอบกลับอย่างมั่นใจได้สิฉันเอาอยู่แต่ชายผู้พิการกลับไม่เชื่อเขาเลยสักนิดเขาจึงเริ่มมองหาวิธีอื่นที่จะหยุดยั้งหายนะครั้งนี้ด้วยตัวเองทว่าในวินาทีนั้นเองจู่ๆฉลามตัวหนึ่งก็พุ่งเข้าใส่เจ้าหนุ่มหัวโล้นอย่างบ้าคลั่งระหว่างที่กำลังถูพื้นอยู่นั้นหนุ่มรายนี้ก็อารมณ์ดี คิดอะไรมากมายเนาะทำงานแต่ละวัน ชายคนนี้กำลังเล่นกับสุนัขตัวโปรดอย่างมีความสุขแต่ในสายตาของมือสังหารที่มองผ่านกล้องจับความร้อนกลับมองเห็นเป็นภาพอีกแบบหนึ่งจนถึงกับตกใจความเข้าใจผิดของมือสังหารยังไม่จบเพียงเท่านั้นตอนที่ผู้หญิงคนหนึ่งกำลังทำความสะอาดเตาอบเงาและมุมมองที่ผิดเพี้ยนทำให้เขาเห็นเป็นภาพลวงตาชวนเข้าใจผิดอีกครั้งและเมื่อเธอกำลังบีบซอสภาพที่เกิดขึ้นก็ดูเหมือนเป็นเหตุการณ์ที่ร้ายแรงจนทำให้เขาช็อกหนักไปยิ่งกว่าเดิมวันถัดมา
แฟรงค์เดินทางไปที่บ้านของนักข่าวคนหนึ่งเพื่อสืบสวนคดีปล้นธนาคารที่เพิ่งเกิดขึ้นแต่ทันทีที่เขาก้าวเข้าไปเขาก็สัมผัสได้ถึงความผิดปกติบางอย่างคราบเลือดบนพื้นบ่งบอกว่ามีเหตุร้ายเกิดขึ้นที่นี่และบนโต๊ะยังมีกระดาษโน้ตที่เขียนไว้โดยสั่งให้เขาหยิบมีดที่เปื้อนเลือดขึ้นมาส่วนอีกใบก็สั่งให้เขาอัดเสียงข้อความตามที่เขียนไว้เมื่อเดินเข้าไปในห้องนอนแฟรงก์ก็พบนักข่าวนอนแน่นิ่งอยู่บนพื้นซึ่งเห็นได้ชัดว่านักข่าวคนนั้นได้ขึ้นสวรรค์ไปแล้วแฟรงก์จึงรู้ได้ในทันทีว่าเขาถูกล่อให้มาติดกับดักเขารีบหาทางทำลายหลักฐานแต่ด้วยความที่รีบร้อนเขาเผลอยกร่างชายคนนั้นสูงเกินไปจนทำให้พัดลมบนเพดานพัดหัวของชายคนนั้นกระเด็นไปไกลในจังหวะนั้นเองตำรวจ2 คนก็เดินทางมาถึงที่เกิดเหตุเมื่อรู้ว่าไม่มีทางอธิบายสถานการณ์แฟรงก์จึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องรีบหนีออกจากที่นั่นชายคนนี้กำลังเล่นกับสุนัขตัวโปรดอย่างมีความสุขแต่นี่แหละคือสถาปัตยกรรมจีนโบราณวันนี้ผมมาเสนอตัวเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีไม่ใช่เพียงเพื่อความฝันของตัวเองแต่มาขอความไว้วางใจจากประชาชนเพื่อทำภารกิจที่ยิ่งใหญ่คือการทำให้คนไทยไร้จนหลุดพ้นจากความยากจนอย่างถาวรคือคมนาคมที่ดีต้องทำให้คนเข้าถึงและเป็นประโยชน์ในด้านอื่นของชีวิตด้วยนโยบายแรกครับรถไฟฟ้า20 บาทตลอดสายอย่างไรก็แล้วแต่ผมยืนยันนะครับว่าภายใน3 เดือนนะถ้าพรรคเพื่อไทยได้เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลพี่น้องประชาชนจะได้ใช้รถไฟฟ้า20 บาทตลอดสายทันทีครับครั้งนี้พรรคเพื่อไทยเข้าไปเราจะวางรากฐานสู่การเป็นประเทศรายได้สูงให้ได้ครับก็คือการอัปเกรดเอนจินที่มีอยู่การเกษตรเธอเกือบโดนตบหน้ากลางงานเลี้ยงบริษัทเพราะว่าเธอน้ำหนักซัดนกมาทั้งฝูงขนาดนี้คำถามคือกัปตันเห็นไหมเสียมมึงดูที่ขอกูนี่หลวงตาสุดจัดให้มึงมาเลยเอาให้แม่นๆหน่อยเสียมเสียมมึงดูที่ขอกูนี่หลวงตาสุดจัดให้มึงมาเลยเอาให้แม่นๆหน่อยเสียมพี่สาวคนนี้เกือบจะพิมพ์ได้เร็วกว่าใครในโลกโดยใช้เพียง2 นิ้ววันหนึ่งเธอเข้าร่วมการแข่งขันพิมพ์ดีแต่ผู้เข้าร่วมคนอื่นทั้งหมดใช้10 นิ้วและเธอแพ้ไปเพียง2 คำเท่านั้นหลังจากนั้นสามีของเธอก็ตัดสินใจที่จะฝึกสอนเธอเขาสอนเธอให้พิมพ์โดยใช้10 นิ้วเพื่อให้ง่ายขึ้นเขาได้ทาสีนิ้วของเธอสีที่แตกต่างกันซึ่งเข้ากับแป้นบนเครื่องพิมพ์ดีเขายังสอนให้เธอเล่นเปียโนเพื่อให้นิ้วของเธอยืดหยุ่นและแข็งแรงแฉศัตรูของเขาจนหน้าแตกเพราะในขณะที่เขากำลังแข่ง sled pushing ซึ่งนักกีฬาต้องดันเหล็กไปให้ได้มากที่สุดแต่ไม่ว่าชายคนนี้จะออกแรงแค่ไหนพี่คะพี่ไปส่งหนูปากซอยหน่อยได้ไหมคะครับได้ครับเฮ้ยงานชนมือได้เปล่าได้งานแล้วรอส่งงานเองไปดิรอลูกค้ามองไม่เห็นเหรอครับอ๋อหนูตาบอดค่ะอ๋อเจี๊ยบไปปากซอยเหรอครับใช่
ขึ้นดีๆครับพี่ขึ้นดีๆครับพี่มาหมองน้องมาดิโอเคนะครับโอเคไหมครับ โอเคค่ะไปเลย โอเคนั่งนี่นะครับผมออกรถเลยนะไปปากซอยนะครับไป โอ้ยพี่ขี่เบาๆหน่อย ผมขี่เร็วตรงไหนครับเนี่ย ขี่เร็ว ผมจะเลี้ยวนะผมเลี้ยวก่อนนะ เบาๆหน่อยค่ะเบาๆหน่อย โอเคถึงแล้วครับถึงแล้วเหรอถึงแล้วครับพี่ โอ้ถึงเร็วมาก ครับเดี๋ยวทำหมวกน็อกก่อนนะครับนี่ครับลงนี้ครับโอเคนี่ครับ20 บาทครับ พี่หนูมีอยู่2ใบอ่ะไม่รู้ใบไหน20ใบไหนแบงค์ร้อยอ่ะ อันนี้แบงค์20ครับ อ๋ออันนี้แบงค์ร้อยเหรอคะ ครับ งั้นพี่ทอนหนู80 เอาทอน80 อ้าว ครับเอาไม้ครับโอเคครับทอน80นะพี่บาทยืม80 ค่ะ ครับโอ้ พี่คะพี่เป็นแบบ แล้วก็ดาจำได้ไม่หมดแน่ๆเลย ทำไมสมองของมนุษย์ถึงมีหางยาวๆติดอยู่ หางที่เห็นนั้นจริงๆแล้วมันไม่ใช่หาง แต่มันคือไขสันหลัง ซึ่งทำหน้าที่เสมือนทางด่วนที่ส่งสัญญาณระหว่างสมองและร่างกายของคุณโดยความเร็วเกือบ250ไมล์ต่อชั่วโมงและเพราะมันทรงพลังมันจึงจำเป็นต่อการมีชีวิตมากๆนักวิทยาศาสตร์จึงศึกษาไขสันหลังเพื่อทำความเข้าใจว่าสมองทำงานอย่างไรเพื่อค้นหาเบาะแสเกี่ยวกับโรคต่างๆอย่างเช่นโรคอัลไซเมอร์และโรคพาร์กินสันนั่นเองครับทำไมสมองของมนุษย์ถึงมีหางยาวๆติดอยู่หางที่เห็น เกิดเหตุการณ์อึดอัดใจกันระหว่างนายกรัฐมนตรีปากีสถานเชบาสชาริฟกับปูตินระหว่างการประชุมสุดยอด CIS ที่ประเทศเติร์กเมนิสถานเพราะว่านายกรัฐมนตรีปากีสถานเกิดหุนหันเดินเปิดประตูเข้าไปขัดจังหวะการสนทนาแบบปิดลับระหว่างปูตินกับประธานาธิบดีเรเจป ไตยิป แอร์โดอันของ ผู้หญิงคนนี้เธอบอกว่าเธอหายใจไม่ออกแล้วก็ได้ตกลงไปที่ด้านล่างชายหนุ่มที่อยู่ด้วยก็ไม่รู้ว่าเธอหายไปไหนในขณะที่ชายกลุ่มนี้กำลังพูดคุยกันเขารู้สึกว่าเหมือนมีอะไรตกลงไปในน้ำเมื่อทุกคนได้รู้ความจริงก็พยายามจะช่วยเธอแต่ก็ไม่มีใครกล้าพอที่จะลงไปในน้ำและได้มีโจรสลัดผู้นี้ที่กล้าหาญพอเขาก็ได้โดดลงไปช่วยหญิงสาวแต่เหมือนกับว่าที่สร้อยคอของเธอได้แสดงปฏิกิริยาอะไรบางอย่างออกมาเขาลงไปคว้าตัวของเธอที่จมลงจนสุดก้นแม่น้ำขึ้นมาได้แต่พบว่านางไม่หายใจแล้วโจรสลัดผู้นี้เขารู้วิธีช่วยเลยได้แกะเสื้อของเธอออกทำให้เธอรู้สึกตัวและสำลักน้ำออกมาพอเขาได้เห็นสร้อยที่คอของเธอเขารู้ได้ว่านี่มันคืออะไรเลยถามเธอว่าเจ้าเอามันมาจากไหนเธอก็ไม่ได้ตอบอะไรเจ้าชายที่อยู่กับนางตอนแรกได้เข้ามาในจังหวะนี้และชี้ดาบไปที่โจรสลัดบอกให้เขาออกห่างเธอพ่อของนางสั่งให้ยิงเป้าโจรสลัดผู้นี้ซึ่งเป็นผู้ที่ช่วยลูกสาวตัวเองไว้แท้ๆคำขอบคุณสักคำก็ไม่มีดันสั่งให้ทหารยิงเป้าซะงั้นเธอเลยพูดขึ้นมาว่าท่านจะฆ่าคนที่ช่วยชีวิตของข้าเหรอเจ้าชายเลยจะทำท่าทีจับมือเหมือนว่าขอบคุณแต่เปล่าเลยเขากลับเปิดแขนเสื้อของโจรสลัดขึ้นซึ่งเขารู้ดีว่านี่คือสัญลักษณ์อะไรและได้พูดขึ้นมาว่าปล้นเรือมาแล้วถูกจับเหรอพ่อของนางจึงสั่นแขวนคอเขาทันทีอ้าวไอ้นี่เดี๋ยวประหารเดี๋ยวแขวนคอโจรสลัดคิดแค้นในใจรู้งี้ปล่อยตายหาไปซะก็ดีผู้หญิงคนนี้เธอบอกว่าเธอหายใจไม่ออกแล้วก็ได้ตกลงไปที่ด้านล่างชาย ตะวันฉายบอกว่าการที่หลิวเมืองหยาง พี่ติ่งนับ ผมเกิดที่ฮอกไกโด ลองดูภาพตรงหน้านี้ก่อน นี่คือฉากการขุดถ่านหินของแรงงานต่างชาติของจริง คนงานต้องเริ่มวันตั้งแต่เช้ามืด นั่งเครื่องคล้ายรถไฟเหาไหลลงไปใต้ดิน ลึกไม่ใช่แค่ไม่กี่10 เมตร แต่เป็นระดับหลายร้อยถึงเป็นพันเมตร โลกข้างล่างมืดสนิท ไม่มีแสงแดด ทุกคนต้องพึ่งไฟคาดหัว พื้นที่แคบอากาศบาง เดินยังต้องก้มหลังตลอดเวลา การทำงานข้างล่างแบ่งหน้าที่กันชัดเจน บางคนใช้พลั่วขุด บางจุดแข็งเกินก็ต้องใช้สว่าน ใช้เหล็กงัด ค่อยๆเคาะออกมา ถ้าเจอชั้นหินดื้อจริงก็ต้องใช้ระเบิด หลายคนเห็นแล้วใจหาย ทำไมจุดระเบิดแล้วไม่รีบวิ่ง แต่จริงๆเขาเผื่อสายชนวนไว้ยาวแล้ว แค่สภาพใต้ดินมันไม่เอื้อให้วิ่งเร็ว พร้อมกันนั้นยังต้องเอาไม้ค้ำเพดานตลอด ไม้ธรรมดานี่แหละ คือเกราะกันถล่มเพียงอย่างเดียว พอขุดได้เต็มก็ถึงขั้นตอนขนส่ง ถ้าไม่ลึกมากก็ให้ลากขนขึ้นมา แต่ถ้าลึกสุดๆ คนงานจะดึงเชือกส่งสัญญาณ ด้านบนได้ยินก็เคาะเหล็กตอบกลับ แล้วค่อยเปิดเครื่องดึงรถถ่านขึ้นไป คนกลุ่มนี้ทำงานตั้งแต่เช้าจรดค่ำทั้งวันไม่เห็นแสงแดดเลย บอกตรงๆว่าเป็นงานที่หนัก อันตราย และแลกมาด้วยชีวิตจริงๆ ผู้หญิงคนหนึ่งกำลังจะเปิดประตูเพื่อให้ผู้ชายที่ยืนอยู่นอกบ้านเข้ามา แต่จู่ๆแก้วน้ำของเธอก็หล่นลงพื้นโดยไม่ได้ตั้งใจ ขณะที่เธอก้มลงเพื่อเก็บแก้วนั้นขึ้นมา เธ
ธอสังเกตเห็นฝ่ามือของผู้ชายคนนั้นดูผิดปกติอย่างมากจากนั้นเธอก็เห็นบาดแผลชัดเจนที่คอของเขาและดวงตาของเขาดูหิวโหยราวกับสัตว์ร้ายจากร่องรอยเหล่านี้ผู้หญิงคนนั้นรู้ทันทีว่าชายที่ยืนอยู่ตรงหน้าไม่ใช่คนธรรมดาแน่นอนดังนั้นเธอจึงจงใจเทน้ำลงบนพื้นอย่างช้าๆชายคนนั้นเริ่มดูกระวนกระวายยิ่งกว่าเดิมเขารู้ตัวแล้วว่าถูกจับได้ว่าแกล้งทำเป็นคนปกติเขาสั่นเทิมถอยหลังออกจากประตูในที่สุดผู้หญิงคนนั้นก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอกแต่ซอมบี้ตัวนั้นยังไม่ยอมแพ้มันวิ่งอย่างรวดเร็วไปที่ประตูบ้านข้างๆเพื่อหลอกให้คนอื่นเปิดประตูให้เสียงดนตรีมันคิดว่าเด็กหนุ่มคนนี้จะตกหลุมพรางได้ง่ายๆแต่ที่น่าประหลาดคือเด็กหนุ่มคนนั้นไม่สงสัยอะไรเลยและกำลังจะเปิดประตูโดยไม่คิดให้ดีก่อนซอมบี้เห็นเหยื่ออยู่ตรงหน้าแล้วมันเลียริมฝีปากด้วยความตื่นเต้นทันใดนั้นผู้หญิงคนหนึ่งถือไม้เบสบอลวิ่งพุ่งเข้ามาดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความเด็ดเดี่ยวการเคลื่อนไหวรวดเร็วและเธอมาถึงขวางเด็กหนุ่มไว้ได้ในวินาทีสุดท้ายแต่ตอนนั้นกลอนประตูปลดออกแล้วซอมบี้กระแทกประตูสุดแรงเพื่อพยายามผลักเข้ามาผู้หญิงเจอแบบนี้เข้าไปเป็นใครก็ต้องหนีในตอนที่แฟนสาวกำลังหลับอยู่เขาก็รีบฉวยโอกาสเข้าไปทำบางอย่างกับเธอแฟนสาวถึงกับตกใจเลยนี่นายจะทำอะไรของนายเนี่ยเขาก็บอกว่าพอดีโทรศัพท์ฉันจะพังแล้วฉันอยากได้โทรศัพท์เครื่องใหม่หลังจากที่เขาตัดเขากวางเหล่านี้เขาจะนำมันไปแปรสภาพเป็นหนึ่งในสิ่งประดิษฐ์ที่สำคัญที่สุดบนโลกเพราะเมื่อนำเขากวางไปต้มเป็นเวลาหลายวันพวกมันจะปล่อยเจลาตินออกมาซึ่งถูกเรียกว่ากาวเขากวางและเป็นกระบวนการที่มีมานานกว่า 2,000 ปีจากนั้นเขาจะเผาไม้สนภายในเตาเผาที่มีเอกลักษณ์ซึ่งซ้อนหม้อดินหลายใบไว้เมื่อควันลอยขึ้นไปด้านบนควันก็จะเคลือบด้านในของหม้อแต่ละใบจนสุดท้ายก็จะได้เขม่าวสีดำบางๆและผงละเอียดนี้มีมูลค่าสูงกว่าที่เห็นมากเพราะเมื่อเทกาวเขากวางลงไปแล้วก็จะถูกนวดด้วยมือจนกลายเป็นดินเหนียวสีดำที่มีน้ำหนักจากนั้นจึงนำมาทุบเพื่ออัดให้แน่นที่สุดเท่าที่จะได้และขั้นตอนนี้อาจใช้เวลาหลายชั่วโมงเพราะเขาต้องอัดมันจนกว่าจะเนียนเรียบอย่างสมบูรณ์หลังจากนั้นก็จะถูกนำไปพักไว้และปล่อยให้แห้งเป็นเวลาหลายสัปดาห์จนในที่สุดก็ได้สร้างสรรค์หมึกในรูปแบบแรกๆขึ้นหลังจากที่เขาตัดเขากวางเหล่านี้เขาจะชายคนนั้นถอดเสื้อแขนสั้นออกก่อนเข้ารับการตรวจร่างกายเพื่อเกณฑ์ทหารแต่ทันทีที่เสื้อถูกถอดชายอีกคนก็เห็นรอยสักบนหลังของเขาเข้าเต็มๆตามระเบียบแล้วผู้ที่มีรอยสักมักไม่ผ่านการประเมินเกณฑ์แม่งเอ้ยเหนื่อยชิบหายนี่กูมาทำอะไรที่นี่เนี่ยกูว่าจะกลับบ้านดีวะแม่งเอ้ยเหนื่อยพ่อและลูกชายพาวัวกระทิงไปยังขอบเมื่อกษัตริย์สยามโอ๊ตวรวุฒิ ผมไปตรง ร่างกายของเด็กสาวเติบโตเต็มที่แล้ววันที่ 16 ธันวาคมชายคนนั้นเหวี่ยงหมัดเข้าใส่เธอเปรี้ยงเดียวจนล้มฟุบหมดสติ เมื่อก่อนถนัดท่าอะไรที่สุดเมื่อก่อนเป็นมวยหมัดค่ะมวยหมัดแล้วเรากลับกลายเป็นเรื่องราว ใครโง่กว่าเศรษฐีจ้างช่างวาด จีนช่วยฮุนเซนเหิมเกริมสื่อดังระดับโลกอย่างนิวยอร์กไทมส์เปิดโปงข้อมูลข่าวกรองสุดระอุเผยว่าจีนได้ส่งอาวุธจำนวนมหาศาลให้กัมพูชาก่อนการปะทะชายแดนกับไทยเพียงไม่กี่สัปดาห์รายงานข่าวกรองของไทยยืนยันตรงกันว่าเครื่องบินขนส่งทางทหารรุ่น Y-20 ของจีนกว่า6ลำได้ลงจอดที่เมืองสีหนุวิลระหว่างวันที่ 21 ถึง 23 กรกฎาคมโดยขนตู้กระสุนกว่า 42 ตู้เต็มลำก่อนเคลื่อนย้ายไปยังพื้นที่ใกล้ปราสาทพระวิหารจุดพิพาทเก่าแก่ที่2ประเทศต่างอ้างสิทธิภาพถ่ายดาวเทียม
ทียมยังเผยให้เห็นว่ากัมพูชาเร่งสร้างฐานทัพใหม่และถนนลำเลียงยุทโธปกรณ์จนนักวิเคราะห์เชื่อว่านี่ไม่ใช่การซ้อมรบธรรมดาแต่เป็นการเตรียมพร้อมสำหรับสงครามและไม่นานหลังจากนั้นการสู้รบก็ปะทุขึ้นในปลายเดือนกรกฎาคมยืดเยื้อกว่า5 วันเต็มผู้คนถูกลูกหลงจากการยิงจรวดมั่วๆของเขมรชายคนนี้ยากจนและไม่มีเงินจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้ครอบครัวเขาจึงตัดสินใจหาเงินด้วยความสามารถแทนการขอทานตามถนนเขาไม่เพียงแค่วาดภาพแต่สร้างภาพลวงตาที่น่าทึ่งเขาตั้งขาตั้งกล้องข้างถนนและเริ่มวาดบนกระดาษภาพวาดของเขาสมจริงมากจนกลมกลืนกับของจริงอย่างสมบูรณ์แบบนี่คือภาพวาดหลังจากใช้เวลาหลายชั่วโมงอย่างหนักมันกลมกลืนกับกำแพงจนดูเหมือนมีคนกำลังเดินออกมาจากกำแพงชายคนนี้ยากจนและไม่มีเงินจ่ายค่ารักษาพยาบาลเสาเหล็กกลวงพวกนี้มันก็คิดว่ามันแปลกไหมอยู่ดีๆมีเรือลำหนึ่งที่มีขาโผล่ขึ้นมา4 ขาแล้วมันก็เดินลงทะเลไปเองแน่นอนนั่นไม่ใช่เรื่องจริงแต่มันคือชาย2 คนที่กำลังหลบหนีพวกเขาคือโจรสลัดและนี่คือวิธีสุดแยบยลใช้เรือคว่ำให้มีอากาศหายใจใต้น้ำเดินหลบสายตาศัตรูได้อย่างแนบเนียนเป้าหมายของทั้งสองคือการบุกยึดเรือลำใหญ่ของทหารเมื่อทั้ง2 ฝ่ายเผชิญหน้ากันโจรสลัดประกาศเสียงดังว่าพวกข้าได้ยึดครองเรือลำนี้แล้วอย่าคิดต่อสู้ทหารได้ยินดังนั้นก็หัวเราะออกมาก่อนจะตอบกลับว่าพวกเจ้าแค่2 คนไม่มีทางควบคุมเรือลำนี้ได้หรอกยังไงก็ไม่รอดแน่ทันใดนั้นโจรสลัดคนหนึ่งจ่อปืนไปที่ทหารแล้วพูดด้วยน้ำเสียงมั่นใจว่าข้าคือกัปตันแจ็คสเปโร่ตัดไปที่เรืออีกลำเมื่อกัปตันรู้ว่าเรือกำลังจะถูกยึดเขาพูดขึ้นอย่างดูถูกว่าโจรสลัดกิ๊กก๊อกอะไรมาแค่2 คนคิดจะยึดเรือของข้าเนี่ยนะกัปตันจึงสั่งระดมกำลังทั้งหมดมุ่งหน้าไปยังเรือลำนั้นทันทีเมื่อขึ้นไปถึงเขาสั่งลูกเรือว่าขนทุกห้องอย่าให้มันรอดไปได้แต่สิ่งที่กัปตันไม่รู้ก็คือนี่คือแผนการที่แท้จริงของโจรสลัดพวกเขาไม่เคยคิดจะยึดเรือลำนี้ตั้งแต่แรกเป้าหมายที่แท้จริงคือเรืออีกลำที่ทหารใช้ขับมาหาพวกเขาเรือลำนั้นเต็มไปด้วยเสบียงอาวุธและอุปกรณ์ครบครันพร้อมออกทะเลได้ทันทีเมื่อกัปตันรู้ความจริงทุกอย่างก็สายเกินไปแล้วเรือของเขากำลังแล่นออกไปข้างหน้าพร้อมกับโจรสลัดแจ็คสเปโร่พูดขอบคุณด้วยน้ำเสียงเจ้าเล่ห์ว่าขอบคุณมากนะที่เตรียมเรือไว้พร้อมขนาดนี้กัปตันรีบสั่งให้ไล่ตามทันทีแต่เรือลำนั้นเบากว่าและเร็วกว่าเขาไม่ได้หวังจะตามให้ทันแค่ต้องการเข้าใกล้ในระยะปืนใหญ่ก็พอลูกเรือถามขึ้นอย่างลังเลเราจะยิงเรือของเราจริงๆหรอกัปตันตอบกลับอย่างเด็ดขาดว่ายอมให้มันจมอยู่ก้นทะเลดีกว่าให้ไปอยู่ในมือโจรสลัดแต่แล้วลูกเรือก็รายงานข่าวร้ายเราไม่สามารถหันเรือกลับได้พวกมันขัดโซ่หางเสือไว้แล้วสุดท้ายกัปตันทำได้เพียงยอมรับความพ่ายแพ้และต้องยกเรือทั้งลำให้กับโจรสลัดที่ฉลาดที่สุดเท่าที่เขาเคยพบมาคิดว่ามันแปลกไหมอยู่ดีๆมีเรือลำหนึ่งที่มีขาโผล่
ขึ้น ถ้าเอาทั้งตีเหล็กหนัก 50 กิโลที่ร้อนกว่า 1,000 องศา นี่คือศิลปินเงาที่ไอเดียโคตรเจ๋ง คนที่สามารถ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รัก วันนี้วันที่ 16 เดือน 12 วันนี้ โดยปกติแล้วปลาที่ใช้ทำซูชิจะถูกล้างโดยสายยางฉีดน้ำแรงดันสูง เพื่อกำจัดเลือดและสิ่งสกปรกที่ตกค้างออกไป และบางครั้งก็จะนี่คือชุดนินจาที่แข็งแกร่งที่สุดซึ่งสร้างขึ้นจากอุกกาบาตนอกโลก รูปลักษณ์ของมันช่างสุดยอด และสามารถต้านทานการโจมตีทางกายภาพได้ทุกรูปแบบ มันมาพร้อมกับดาบนินจารูปเคี้ยว2 เล่มที่ไม่มีวันถูกทำลาย ชุดเกราะนี้เพียงพอสำหรับชายคนหนึ่งที่จะใช้พิชิตโลกและทำลายล้างทุกคนที่กล้าขวางทางเขา นินจาผู้นั้นสวมชุดเกราะเหล็กกล้าและมุ่งหน้าสู่ทะเลทรายอันกว้างใหญ่เขาพร้อมที่จะชำระล้างโลกจากความชั่วร้ายและปกป้องความยุติธรรมส่วนเหล่าศัตรูของเขานั้นพึ่งพาอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ล้ำสมัยพวกมันแทบไม่สังเกตเห็นชายที่ยืนขวางอยู่กลางถนนแต่ในไม่ช้าพวกมันก็จะได้ตระหนักว่าตัวเองคิดผิดมหันต์นินจาค่อยๆชักดาบโค้งของเขาออกมาและเมื่อเขาลืมตาขึ้นดวงตาของเขาก็เริ่มมืดมิดและแล้วการล่าสังหารอันนองเลือด